ข้าอาเซียจนกันจานกันถกจังไหลตุชนะอาอุกเลจูนิกูชุงขาร์ดิรนักเฮเปตไลน์นิชัวนิลักชักขังอินอารามีชิวอารามินกันชิมเสียจน USA อินสิเซนอร์เวย์อินสิเซเดนมาร์กอินสิเซสวีเดนอินสิเซเยอรมนีอินสิเซรำงาอิตงอินฮิกากันฟนูเลกันฟปาเลชงขาร์ดิรนักนันรักรักเขาเอจันสุงลอยอากันเปตุเลนันนุนนักลำอันช่วยตุนหากันปะเทียนจูอามาสาอามินทางทัศกเสกันโปรแกรมเตะข้าบูเลตินนันรักเจ้าเจียวเขาไล่ที่จงกันซุ่มเละขัดนิงเตะขันกันกันไหลอาเซียจนตูจูฮิกาเห็นตุชนชงขาร์ดิรนักกันโปรแกรมเวลเตเทียนสินากันอับเปียกตัวดิ่งการเรเวนอิมานอลจินจะบ่อยครีมินกันซ้อมจะขอจนลากันช่วยตัวดิ่งสงค่ะอีการ CCADK กันเชอร์แมนอาเซียปูโรงเรียนมังลงบ่อยครีมินกันซ้อมไม่เลยนั้นรักชวนนักไล่การสเตจจงบ่อยครีมินกันซ้อมนะเสไอเลยที่การสเตจจงเตะนั้นรักกายนางไล่บ่อยครีมกันซ้อมนะข้าอาเซียจนจะเที่ยงกับวันเดลไหลจนกระเรลดีโคหนัวขันที่กาเห็นเรเวนอิมานอลจินจานี้กันจานปะเทียนสินากันอับเปียกไลจะขอจนลากันสลายฮีลากันสักเลียวเห็นที่กาเห็นไม่ฟาร์วานนักจานสลายไม่ฟาร์วังตุปันนี้ขันไม่ฟาร์อันวันนักจานสเตลัยจุดยังจูกาเห็นทองกับวันทันโคบเดอุมินหาสิสโลจะขอจนกันจานมันหนึ่งคำวันเปะทันเตลัยจะเที่ยงกันเดลัยทิดนักฮีมีเวลเตนิกันไม่จะออกอาเซียนูเลว่าฮีซุ่มออกคลากันสีเวออกอาเซียนูเลป้าสวลนักอตัวมินฮาเลว่าจงอินป้าอาดูมินฮาจูปะเทียนนี้อันเบียจะอินฮาไลจะเที่ยงกันเดลมีบ่อยปานิกันดีหลักจะทารันทชนากันเปียกเปียกโกเซอาเมนอาเซียจนที่กาเห็นทุชนกันโปรแกรมปะเทียนสินอับเปียกดิ่งแล้วเป็นอิมเนลจินซากันเป็นซ้อมตะไลลากันจำไลกันปะเทียนบ่อยปาดังมาลีเมนุงนากันจ่านรักตินมีนูเลวาอิชิตุมนักปมขัดสีนักจูนรักตัวมีสีจูชงจงนินชุนะกันฟนูเลกันฟปาเลนาจงเหตุบันตุกินชงขารกับนี่ขขันนักโทนช่วยปมขัดนูวาสีดิ่งนังมาไมกาเลรักชวกมีปีมายะเบกำนักในอินโอยปาจานมันกันทีมฮีกันจานเฮนามานีกันเตลปีเกาการนั้นควรอุทิศป่วยนักอินโซมีมอลพบทั้งเช็ดนักชงอินนรักขับนาบันตุกินฮีนูวาเอชิตุมนักดิ่งะนังมากันอินโซมีนังมานีกันเตลปินพลกันชัวปีเกาโซนินเนียจานในมีอะไรยินกุศิเลธาตูนัฟปาเราเรนตวนจงมังเลถ้าจำพระโชอัลเปียกตูเลอารมณ์ปีตูดีลักจงอ่ะนังมาปีนักโจรำทองลายดองเตียงเกาเซ
กันจานเวียลเตนกุศลกันอับคำตัวบอยปาจิสุมันทางจำกันปะเทียนอาเมน se atu chu la kan bulletin cha ok te khan cha te khanan hu ko lai zali le som ruk le pariat kha kan salai Tian ni la bin ti tum na ka ser a tiang mi ong kar si o ka mai za le zum ok ta ina num na ma a tiang nun nang tar an ngai nak ma se atu chu ikahin zongbun apu tu le mo le koi le ani don nak le dian hun an lak nak chan aslai e amasa khan zongbun pu tu an lut lai e chu kho chun mo le ni an van zul lai e ti khan koi le ni rak don nak dian hun kan lak nak chan aslai le hiliau te hin ka hin music le te ni khan rak kan throi ko lai ti kha som ka ban du mi se
กุดเบงตาเสกุดเบงข้ารักทลบักเล่าที่ข้าก็ให้กับวันซ้อมดูหน้าข้าอาเซียจนอตุโจมานูลูนักจานอสไลข้าอลุลันเตะขันอันเอาเลยนี้กันอูโจกันสุนลอยเวลาอันติจ่าปวนอันผาเปียกไหลจูปวนอันบันผาข้อเอ็นปังปาร์อันวันวอลไลจูอวันดีข้อเอ็นนูเลปานีจิเสอันวันฟวยอันลุนักจานสเตลัยจูเลียวเตะจนมีปีคาไปมาเฮวันก็จะอุลอกันดีไลก็ติดกะขันกันดีเตลัยกันทุไลก็ติดกะขันกันทุเตลัยข้าอาศิเสอตุจูปวนผานักจานอาศิไลกันนี่ลมข้าอตุจูมานูอลูนักจานสิไลที่จะอุปนักเฮสิเสประเทศบอยป้าอุปนักทั้งชัดนักเฮตองสิเสกันซาเตกันเดือนอะไร
si se bihal na kan van nei talai aho ni da tlangwal ngun uklian no pi sidinga nungak zuniku ngun tiel sung he apek Kima apa centong le ring tu anu pi rem ni kan fanun hiang leng zuniku chu tu chun ni ri thok hin tangwal mun uklian sina andam chung lungzal nu pi sidingin kapek kanilom kan kut beng tal seข้ากันคุณเป็นเบงตาเสะกันยลอมตุกมีปีกันถูกเขาจังอาเซียจนอาตูเจอกุศิสะจำเปียงนักเลยะกันหลุดจังไรอามาซาให้กาเห็นอันปนิเตนเบียกับวันฮัลนาไลจะขอจนกายหินไปกำนักและสะสมชั่วฮัลเปียงนักข้ากันในเตลัยเสียจนมาสาตั้งว่างนุกเรียนบอยครีมินกันฮัลดูเมียนูเลปานิสิเสจนนั้นมาปนิริมลงกันโดตียเบียนังเขียสิมันสโลอิเลียดโคบักเซสินานูเลปาเฮก็ขันไล่เรื่องนั้นในตุชุนนี้กันผ่านกันนิโดดกันนิดูนักเละกันนิโซนรัวนักเฮตุชุนะมีพิมพ์ไฮเล่ประเทศใหม่กระตัวเขาไล่เตียเบียนักกับหมอกกันนิลมจูเวลเทียมอินจุนิกูนังมาซงนูเลปากับนี่ควรค้างไล่อันเดลนั้นปนิเตนนิโดดนักนันดูนักซงนังฮัลดีจูก็ขันไล่เรื่องนักจูเปิลโคอาศัยเทียมจูนูเลปาก็ขันไล่เรื่องนักกับนี่ชงคาร์เดียร์มุนเวลเตบีอินประเทศไม่เลยมีพิมายะตุชนักตัวเขาไล่เตียเบียนักกับหมอกะกำไอ้ล้มเบียนันกำจ่าอาเซียจนตุจูอันเบกำนักค่ะท่านบรรทุกท่านจังไรกายเฮโกยเรื่องนี้ไอเฮร์อาบาวมีเตตวนวูอันวันลักนักจานสไลด์ค่ะกันนี่ล้มอาเซียจนนันกุดมันได้ไล่หรอกับไบเบิลจุงเตหินยีร์บูเตกันมันไล่ริโอไบเบิลจุงเตะเถงะอันกุดกระเชียอารมณ์จูทิดนักฮีมินุงนิเซอร์มีอัสลาวไลมินิกันเซอร์มีจงอัสลาวมิรางนี่อันเซอร์มีจงอัสลาวปัทเทียนนี่อัสเซอร์มีอัสเซทศชัวอาเปกมีเสอติจะมีจงอาเสอุปัตมีจงอาเสจ้าจู่ๆโดนมีฟาเลเวลเตปะเทียนมีฟาเลนานี้กันอุปัตออกอาเสเจียขังลินอาบียานุนนักจงอากุศลเต็นเบกำนักอันนี้จังไรอามาซาจังวาลงุนุกเลียนบอยคริมินินกันซ้อมไกมางุนอุกเลียนนี่ไกมางุนอุกเลียนเนี่ยนังมาจุนิกูงุนเตียลสงเจอนังมาจุนิกูงุนเตียลสงเจอป
ปะเทียนเบียจนเปียกหนักบังอิน ปะเทียนเบียจวนเปียกหนักบังเงิน สีฟ้าหนักเลสีทัดหนักะ สีฟ้าหนักและสีฟ้าชัดหนักะ โจดหนักเลดำหนักะ โจดหนักและดำหนักะ ไงเฉียดหนักเลลุงลมหนักะ ไงเช็ดหนักและลุงลมหนักะ กันโดดไหล การโดดไหล กันโจมไหล การจมไหล จุงซัล ซุงซา นับปัสล นับภาษา สิดิงะ สิดิงะ ปะเทียนไม่เล ปะเทียนไม่และ ซุมตูนหามายะ ซุมตุงหายซุมตุงหามายะ เบียกะค ยากากรรม ำไก่ลมเสียจนให้กายเห็นนงอาจุนิกูงุนเตียลซงปะเทียนมินินเบียกันฮัลเวไก่มาจุนิกูงุนเตียลซงนี้ Kema zuniku ngun tel sungni นังมางุนอุกเลียนจู nang ma ngun uklian chu ปะเทียนเบียจนเปียกหนักบังอิน pathian bia chom piak na bangin สีฟ้าหนักเลสีทัดหนักะ sifa nak le si that naka โจดหนักเลดำหนักะ zot nak le dam naka ไงเฉียดหนักเลลุงลมหนักะ ngai chet nak le lunglom naka กันโดดไหล kan dot lai ซุมออกลัก zum ok lak นันุปี nanupi สีออกะ sioga ปะเทียนไม่เล pathian mai le ซุมตุนหามายะ zum tun ha maya เบียกากำ bia ka kam ไก่ล้อมกันกุดเบงเสียเบียในกำอาเซียจนจูนั้นไปกำหนักจูจงซาลคอยกากันกันหนักพนะกันไปกำหนักฮีมุเป็งหนักดิงะเกนมีทิลประคัดขัดตลนั่นในหม้อ ไง นั่งไงหม้อ ngai กายล้อมอาเซียจนจู่อันนี้เปียกชัดหนักเตอาเซียรีไลเหตุการณ์นู่นเลยปานี้ขันกันฟาเลเตค่ะจงบุญเปียกจันสลายจู่อันรักพุทธนักจันอาเซียจังไลได้ก็กันยลมตุกอาเซียจนตูนายขันเบียในกาเมจงซาลวาจานุปิจาจุมออกตากเต้นกันนงลายเตียเบียอันนี้กำจูอันเบกำนักจูฮิติเตหินอันวันหลังเตอร์จงบุญอันวันนี้เปกดิ่งมีเตเฮเวนเจ้าติกะไอโดทิ้งฉันเก่าอันนี้โดดนักจงฮีจะบรรทุกจุนไอโดเตียกันซุ่มจูนฮีจงบุญฮีกันไทยเจียวบรรทุกินคุยกาโซนดาอาชามโอมีคุยกาโซนดาอดงนักอมตีฮีกันหูโคโลจะบรรทุกเทียมจนฮีจงบุญนี้ลังเติมมิโจอันปัญหิเตในโดนนักค่ะทำดงหูโคอมตีเรามีที่อาทิตย์นุนนุนตีดีรมุนินอันนี้โดนนักอันหลังเติมมีเสจู่ๆอตัวปานีอบุนักจานสลายจู่ๆไก่มานับวันก็จุดไล่จนนับวันบุญลาข้ามหันซ้ำเต็นสลายข้ากระโดดปะเทียนไม้แล้ว ปะเทียนไม่และ มีปีไม้อะ ไม่ปีไม่อะ จงซาล จุงซา นับปัสสล นับภาษา ซุมออกจาก ซุมออกลัก สิดิ่งอินเบียกากรรม สิดิงินเปียกากรรม ไก่กำมีเตจู กากรรมมีเตโจ เฟตเตอร์นักดิงะ ฮิตรนักดิงะ ฮิจงบุญเตเฮ ฮิจงบุตเตเฮ กันเป นับแปะ กันกุดเบงเสียะกุดเบงขะนั่นตดลังมั่งสุบันตุกเทียมมินให้กาเห็นจูนิกูนิขันอดูตุกเววิอาไอกัมเวบักฮิจงบุญเตกัมหูเชียวดำหูเป่าไอจนนักพิษไล่เหล่าที่คิดสิจุจ่าจนจุเตจูอาปัสสลอดูตุกมีเตค่ะ
atu na bia ai kam mi ka khom ter chang na kam ter tin hai lo chu te chu man sam ten awan bun nak chan slaiค่ะกันยลมสิเสหลายอตูจูถ้าจำชั่วเปียงนักกันวันในตาลายตอนมีอุณหภูมิประเทศที่จะนักเฮนั่นมานั่นปุ่มปักจำนาจงสิเสอีกการกันฟันูและกันฟ้าปาเลนชงคุรคาร์อันจะชั่วเปียกินชาจำนาวเสียฮาเลลูยากันโดตูกันเบียกันปะเทียนอามายสานามินทั้งทัศกเสสุนปาเลงันนักฮีนตาสิจงจัลกเสตุชนะอสุงโลตุกมินิลิจานนักันเปกินักันจังฟ้านักันจังฟ้าลองสิลาวินกันนุนนักบอยปากันปะเทียนอสุงลอยบิกมีชงะบอยปาไอเตลมีอิทิดนักโปรแกรมฮิกาหินฟ้าปาอาอุกเลจุนิกูจังกันปะเทียนชงขาร์ดิร์ดิ้งอินโปรแกรมนั้นรักในเปียกมินฮัตโซตามจริงดิ้งอินลำนักกันช่วยจากกันในลมนั้นมินทั้งท่าเขาเสะน้ำมายกาเลนโดดมีซุ่มตุนน้ำมายบอยปาเบียอันนี้กำจังอันนี้โดดนักฮิบอยปากันปะเทียนตุชุนินนิคัดนูนิคัดอัชังไหลอันนี้โดดนักชาดิมตั้งหินนูเลปาสโลรเวลชันชงคัสจิงลามีพุนหอยลกมเวียเตจงจุกามหุนจุนบอยปาลุงโลแต่อันทุดดิรโคนังฮะเลบอยปากันปะเทียนกาอันหลังโคนังฮะอันโดดนักฮิโลกันสวบเปียกกโลกันปะเทียนบอยปาที่ติจุนฟนาวมาจวนจอยเตอร์นาโลอันตัวมีกิปะอันกุดอันเกฮีบอยปาปาร์เตอร์โลอันมูรันกาฮีนังมาสุนปาเลงันนักนมุยซัมนโอเทนักหุนะสิรามเขาเสอันนี้ชงครุคาร์จงานเป็นนักอัธรันจงเขาเสได้นักนี้บางอินจางเขาเสบอยปากันปะเทียนมีดาวจอยมีเซลวินมีจ่านุนอเปเขาตูมีจ่านุนเสียงอีบอยปานุนช่างอเทวเขาตูอันสีนางงานเทียงคราวินท่วมนาโลลำรวยนาโลวันชัวเลยชัวเฮอันนุนนักฮีกาลหันปินทอชัวกวนหาที่อันสังกัดทักันจำอันนี้โดดนักฮีบอยปากันปะเทียนที่นักที่เรานี่จนเทนริมนั่นละสโลกันปะเทียนนิคัดนูนิคัดจูอันนี้โดดนักอันนี้จางฟ้านักอันนี้โจแกนนักอันนี้โจนรัวนักจูบอยปากันปะเทียนนิคัดนูนิคัดอินอากาศชินเล้งมังมีอินชงครุคานูวาอันสินังฮาอันสังกัดทักันจำนูเลปานฮาขขันไลเรลตูเวลเตนฮาหวยโลกมเวลเตนฮาฮิกงเฮเปใจอินดวนโวอันไหนตูเวลเตนฮาจงอ่ะบอยปาในเป็นอัธรันลงเกาเสกันนิลมตุชนะนฟนุนฟปาเลนชงครุคานุนนักะนังมาจะบอยบีหงสิจงจากเก่าที่นักเท่าทานมีการบอยไปสุนิมินลองเบาชนินลุงลมเตนชากันจำกันปาปะเทียนอาเมนจะเสอตุจูมินเซนทุดนักจานอาหงสลายอีมินเซนทุดเลียวะหินกาหินปีสุปาริยามนี้ลาอาการสักเปียกนักจานสลายจะขอจนอากาศเฮดดเตอินอาไทปิดูโมเลโกยเลจงนี้มินอันทุดนักจานข้าอาศัยกูไล
bầu trời mi trô chuak nu pa xin na se bầu trời mi trô chuak nu pa xin na se Asia chuna tu chu kapni chungkhar nu le pa ni eka hin mailul anvan nak chan slai chu kho chun hi ka an fa le zong ni an pe zul velai nu le pa kha tan liao e nan dak ithit liao e nan van tlai ning te khan nan van tlai la la ka hin nan hong kai velai boy khrimin kan som na kan kut beng se kan fa le ni an van ve chan slaiกันนี่ล้อมเสียจนตูจูลงลมไปชิมนักจานเสลายไก่เฮมีพุ่นดังกับสีเวนักจ้ะลงลมไปชิมนักสาวเกรมแล้วกันนี่ล้อมจากกันรักเขาตูจ่าจนมินิปทุมเจียวชิมดิ่งินเสลายอามาสบีกับคริฟาบูกันวันสมมาสลายคริฟาบูนี่มินิปทุมชิมไหลจูอดีตขอจนนูเลยนี้อันเป็นเปล่าจะขอจนปลาเลยนี้สเตลัยไว้ครีมินกันซ้อมนะอีกาจงเต็งเตะนั้นรักไกลไลNCC คริฟาบูเลนลุงล้อมหนักตัวเตมินิเป็นที่เตชิมกันตุโกอปะขันนักะลำทัดลำนายพุนกิบกากิบินรามีอาอุกเลจูนิกูป่วยอากันโซมีนันดีหลักจงะลุงล้อมหนักชิมจอกโลกันเงที่เตกับพุนชิมตากันตุจนที่กามหุ่มหายรามีตุมตูนูลปาปองกาม CCAD เครามชุงกันปัสโตเตสิเสเลเรียนตอนตูเวลเตนั่นไม่หมายกันยังหุ่นหาติกะลุงล้อมนักชิมจอกโลกันเงติกะเป็นหินากะชิมกันดุอปทุมนากะชิมกันดุมีจูนี่หินเนี่ยจูนิกูฮีกันคริฟาบัวโอช่างอดลักตัดดักนุงอักประคัดสิกันเสียงชิมเล่าชิมหันเซโล NCC คริฟาบูนี่นังมาจูเดี๋ยวคมสิจงอ่ะวันนี้ตีไหลโลตีคำออกอัฐาเวโลอาอุกนี่กาฮิกาหินอันรู้เดอร์กอลเวติกามูติกาอันจุงะกันลมปีตุสิงชันที่จงกาชิมกุดุอดองนากาชิมกุดุมิจูนี่หินนี่อาอุกเล่จูนิกูบอยปานี่ทัชวนักอิมแพกน่าเสลอฉันตรงเตียงกันเดียบเทียนนี่อินอุมปีโกนหาเสวันเลยนี่ช่วยปีมีฮาร์สักนักพุงสกิปอัดลงที่จงะว
บอยปาค่ะนันเตนักทำปีอะหรือตายเป็นก็ติเตค่ะ NCC ครีฟาบุนิบัจากันดูก็นะนี่อารามีนันรัดเลียกันเบียประเทศนี้ล้ำอันช่วยหน้าบันตุกินนันกิลเดจงอ่ะกันเบียประเทศนี้อินุปิโกนาเซลุงลมนาตั้มปีกิงเอ จานทราจานทรงลอยกันเปตูดำนาแค่ละมักันถวยมีกันปะเทียนมาสบีกับมันอามินทางชันมันก็เสะ ลุงลมไอลมเจียมีกันสิตะกะมินิตประคัดนี่ทุ่มเตกันบันชิมเบลาเลยกันลมนักชิมเจียกันเทียมเราต้องอันลมตุกที่มีตัวข้ามาสตะรักกันเทียมเปียกุที่มีกับวันชิมดูกันรำเปามีนอร์เวย์สวีเดนเยอรมันเนเธอร์แลนด์และ USA เอามีกลายมีห้อยกันพนูและ กันฟ้าป่าที่ดุมนักะอารักกันลมปีมีนั่นจงะกันลมตุกครั้งนั่นตัวนั่นสารมีฮีทิลทราสีเป็นตุกินนั่นเดียวเหี้ยวนักจานนั่นกับเปียกมีเวียลแต่บอยปาตูนี้และตั้มปินโชอินโชกุนาเซที่มีเทค่าขวันชิมดุตุชุนนี้อารักกันลมปีมีจานเปียกเลตั้งกตัมปีดีนาจีเป็นนิปทุมอารมชงเอามีชักทังอารักรามีเวลเตจานนั่นกันเปียกโลโลนั่นกันโดดตุซาอดีอดงเตียงอินเอาเป็นเปียกปอกอินลอยโลเต็นมันคัดเตะกันทินที่เต็นฮาลาอดีดงเตียงเต็นกันทุปิวกันลมปิวที่มีค่าต่างฝาซองกันเป็นโนนฮะกันนี่ลมตุกที่มีค่าดงนาคาชิมกันวันตุที่ใครล้มกันนี่ลมตุกที่มีค่าชาติปาสรปาตรงนี้ชิมจังเจออยู่ในกูปาตรงนี้ชิมจังเนี่ยอันบ้านนักกันนี่ลมเดียวนี่ค่ะชิมกับเพื่อนดูกับกูปากันตัดกันบ้านเราจุกันนาจีเปิดอัตลาเวกับกูปานักกิเซตุชนรามีรำงา US เลนซิเซเดนมาร์กนอร์เวย์เยอรมนีราเขามีสวิตเซอร์แลนด์เดนราเขามีในจังหวัดตั้มปีลุงลมดักกันไงที่มีค่าอะไรยินชัดเลยเสียอันชิมเชื่อมันตุกขันกันลมตุกที่มีค่ามาจัดมินงเฮอันนั้นกันลมปีเตอะไรที่มีค่าตัวครึมกับตัวกลัวพาสตอร์ปานนี้ขันตัวไปตัวชิมค่ากระดูลมหนักชิมค่าตัวเตะค่ากระดูเตะอามาดักกระดูเดียวมาจากขันตัวเตะขันกันให้ชิมกับอะไรฮีค่าเห็นงั้นปีสองเฮประเทศนี้ขันสั้นลูกอินท้าสองเฮอาศัยอะไรที่ขันกระโดดแล้วกันซาพิเตนนั่นก็ชัวพิจารณ์กันนี่ล้มตุกขึ้นที่เขาชัวทำให้กันสักดูนาเต็งกระเทียมเราเสียกันนี่ล้มตุกดีตรงเตียงโรลสองให้กาเตนอันชวนเนี่ยเอามันไอเราจินเราดึงซาพิเตนมันก็แต่กันชมพิวที่มีเด็กค่ะกับเป็นอินโนนตาตาล้มกระชิมที่ไรเราที่อากาศรินแท้กันนี่ลมกาเห็นกันมาจงลงลมหนักเปียกับชิมเวลาตูเลี้ยวเวลากันปองกันกำมะนูเลนูนฮาอีจานสิบรรทุกอินอันรวดจังปาเลปานฮาอีดึงพุนินรัวสิจังตูเลี้ยวเคร์เตียจูนิกูเลอาอกนั่นจงลงลมหนักกันไงนูค่ะนูปีเดงะนัดทิดบักเกานูนี่กูจงปากค่ะว่าเดงะนัดทิดบักแวนนั่นไอ้บักแวนวัดบักแวไก่ล้มบอยปานิทอนส่วนนั้นเสียอาสงลอยตุกมีปะเทียนเบทีไอทุบนักเลี้ยงหุ่นค่ะตัวชนะนั่นปัญหิเดน
นันอุปตินันติจ่าจ่านันจงลงลมนักกันไงประเทศนี้นั้นไม่เลยลำอินฟลูเอนเตอร์ฮัสลอฟันูฟัปทาจงอินเปกเอานัสเซดำนักอินเป็นฮัสลอนันกุดนันเกอินปาร์เตอร์ฮัสลอชงฮัสลอรัวชันคริฟาบูเลปองกัมเวลแต่จ่าจงสานอัตไลมีดอร์อกอัตลักมีชงคาร์สิรามกวอับรามปะเทียนจอกปะเทียนอิสักปะเทียนกันปะเทียนซูนันปะเทียนสิจงจาร์กวเซบอยปานิทอยน์ชัวคนนัสเซจะจนอตุจูที่กาหินทิลเตะกับวันนี้เปกเวนเท่าไหร่เฮียนตัวล้านเดียวเตะขันเฮียนหลักล้านเตะขันเฮียจะตัวไหนขันอันตัวเวียร์จังกเวอันโกยเลยและอันโมเลยนี่ขันอันเป็นบุ้มตาเท่าไหร่ภายในวันเป็นฟงไหลทิลตัวดิ่งนี่เตะไหนจ้าจู่ค่ะกันในที่รัวแล้วอะไรคงว่าสิมันนะค่ะวันที่เดียววันหักตาเขาสิเฮ้ยจะไปปีตุกมิทิลสิจะทลิกบูบักอีตัวเราจะงับบักเรามิทิลสิอีตัวจะจนครัวหาร์คิสิมีปีนันซ่าแต่ไม่เลยปฏิเสธไม่บักขันเบียอันวันนี้กัมมินันวันทูกุดดงรอลันวันนี้เปอันนี้เจ้าอันนี้ลุงหุ่ยชินลังมังส่วนอันนี้ลุงหุ่ยชินลังมังมีทิลเวียลเตค่ะให้ที่ปักหินกันมันตัวเขาไหลตีค่ะอันมันตีอามาเบลเตไม่เลยอาเลียมเตียนหางเด็กมอกระเทยปักเวลเราได้ดินดันตัวนิ่งมีสิ่งฮะข้าอาโกยเลยอาโมเลนี่คันอันวันนี้ไล่ไล่มาอยากคิดว่ามันฟงตาละข้าใจเด็กกันตัวละประคันทางapaนี่มันตัวมาสตาร์เซโลค่ะกันนี่ลมตุกอาเซียจนอาตุจูกาหินสัตว์ฟริเต้จัดลับเตเป็นเปียกหนักจานกันในไล่บอยปานี่เขาอินชัวคนนัสเซบอยปานี่อินกิลเวงสงสารคนนัสเซบอยปานี่ปีสงสารคนนัสเซได้นักนั่นชงขาดจงมาลุงกบเซบอยปานี่เขาอินชัวคนนัสเซอาเมนอาเซียจนอาตุจูโรลจ้าถ้าจำดิ่งอินเรเวนเคมิตันบอยคริมินินกันยินซ้อมข้ากันจำนาลายฮาเลลูยากันโดตูกันนี้กันเบียกมีกันปะเทียนอตุจานเตียงลุงลบนักเฮลำนักกันถวยนักกันปีริจ้านจงว่ากันนิโลมีนมินจูทางทัดนุมเกาเสมอบอยปาอาอุกเลจูนิกูอินชุงคาร์ดินักอินชุงคาร์ไลน์บอยปาลุงลบนักลังตระนักดิงาบอยปาติลโรลอันติมตัวมีจันทร์ลมปาละกันไอกันดิงนาลายกันไอกันดินติกาบอยปาตักซาเลทินลุงบอยปาอดัมเตอร์ตูเลเนเลียนงันนักเลนส่วนปานากันตักสับปุมะเรียนอตวันตูอสิจันขนักไลนางมานิชชวนากันเปกเปียกเกาอินชุงคาร์อดีตตูจูนิกูเลอาอุกจุงจงะนางมาชชวนักเกาสโลบอยปาอันนุนักะมิดไมทานางมานิเปจงจาลกงท่าเตียนสินาทากันจำดำเลลุงล้มตีนบอยปาลุงเท้าทนวมตีนอินชุงคาร์นี่อันติมตัวอมิติลโรลลุงเท้าทนวมตีนกันไอกันดิงทีไลเตียจีสุมินินสินาทากันจำกันเบียกมีกันปะเทียนอาเมนทองทันกับวันนี้ดูตาหนาเฮกาเห็นอันสวกไหลขี้กาขินลำกาโรนเตะขินอันดักดีร์ไหลมีปีนี้ขันอิปะเล่าเต้นกันหลุดไหลกาขินกุดไหลหนักกันในไหลกุดกันไหลโคขันฮิกาเลยกำหินกันดักหลุดทันล่ะขี้กาเลยกุดกาขิงนั้นดักหลุดทันไหลกันมาเลยชุดนักเจียวเตะขันกันทุทันเต้นอะไรจะขอจนโปรแกรมปัญหานักชงะกันหลุดเตะไล่ที่ค่ะทองทันกับวันนี้ดูมีนาเซ
และเสียจริงมีปีกันซาเตกันดีไหลจะช่วยทางทัดนักลากันสาไหลที่จะจนกันดองเตอร์เตไลตัวชนชงคาร์เทอร์อากันเดือดเปียกตูอาอุกเลจูนิกูนั่นอินชงคาร์ชงะบอยปาปะเทียนนี้อาทชัวดงจัดลาวินลำอินทรวยเขานาเซจูชงคาร์ดิร์นักโปรแกรมบอยบำหายลุงลมเบียรักชิมินบอยบำหายรักกุนมีฟนูฟปากันดีลักจงอาสิเสชงคาร์ทารักันดิร์เปียกตูฟนูฟปาจงอาสิเสอดงโลปาปะเทียนโดนนะที่นากททามีกันบอยปายิสุคริเวลทัดนะที่ยังทราวลำรวยปีนักจูอาตุเลจงจัลดงโลมุนจามจินเขาเสอาเมนข้าเสียจนมิวสิกเนี่ยกันรวยละอันชวนนักจานสลายเอกติขันตุนายกันทองกันทันบรรทุกขันกุดเลยนักจานกันในไล่จัวดีขอจนกาเห็นมันทักนักสิเตไลชงคาร์ไลลองนี้กับนี่ชงคาร์ลองคำอ่านอันนี้ทาเตไลที่ข้ากาเห็นชิมตากับบันดูมิเซ
ข้าชงคาเลยกับนี่ชงคาร์มันถักดิ่งสิไลจากขันจานเราเตะขันจานกันบางหลายจุโคจนโปรแกรมปัญหานางนี่ขันดำกันช่วยเตะไลนั่นทุกนางมันเตะเจ้าขันจะลงเตะนักทูเจียวเดียกับมันส้มนะชงคาร์กับนี่เลยนี่ขันมันถักนักจานอันมันนักจานสตาร์ไลกันอับจังแล้วมันเป็นทักอย่างไรก็ได้ลองมีโอ้มาคัดช่างให้เขา กันนี่ Hello Giang pha tin mau nu le mau pa kham haya rakan rut piak changuน้ำมาเป็นที่นั่นขาดตลาดมาตาเตหินจิคัดเตวันนี้ขาดตาก็ทันได้กันละเราดิเจเขาก็ฮิมอลขักกัดกันสาระทุกfamilyเลียวfamilyแอคfamilyเจชอบฮิมอลเลยก้อยน้ำมาเป็นที่ya mati kan around to lenga ki a tier tu ya tier nga lo chu kan chu ke nam pan hinan thak tin chung khar bang na oh chua Giang pha tin cặp nít chung khar khá rakan kalpiak dil hau am hai le ya rakra tan hau lo atum hanan thak di hin okay ăn pan đi rồi lâu thế okay okay ăn mà bên hi điên slam không Barco nan mi dang ko be Giang pha tin nu lấy he pa lấy he chung khar vial te kha am haya rakan chap yak tau Okay nu le pa he kan banit kha tan ha nan
as you own. Okay, tu chu nu la pa he long van sta lai, nu la pa he long. Job umma Judy Khan kanu friends inu u boy zam fa ten mai le ara kan chop yak tau phan thak kan du pa lai vialte kha jang fa ten atu di hin nan slai pa lai vialte sun asir lai hin kan ka in hala okay pa lai pa lai vialte pa lai vialte kha nan di lak in ma di kan family in site ban kai di go For 100% renere tænder og sundere tandkød. En perfekt rengøring starter med Oral-B. Nu lai vialte song kham haya jang fa ten rak chhuak diu lo pa lai vial ten di in ma khan
การเข้า Mình em cùng thời gian hôn cho chờ Nên em làng trong chóc lây lệ tìm đi Thân công phiạc phái và nani Lung lên ăn ruột tờ xin lệ Tu cho family in salai ai thak piri lo mi family khavan tang tau lo family no pa family in salaiมาเนทักได้เห็นลอมปลายทักดิ้งมี family ก็ ready เต้นรักกันนุ่มเปียกุลอโอเค next มาดีเห็นปลาไล family ไอทักพี่ริโลมีค่ะ ready เต้นรักกันนุ่มเปียกดิ้งจำนวนค่ะปาไล family ไอทักพี่ริโลมีโอเคตูจูนูไล family ค่ะกันดีลักอินนั่นดีลักรักไก่ดิ้งกันซ้อมค่ะRosemary là nuôn mà nu lại việc tê giang phát tên Saren nu lại ba Saren tê chung nữa mà chun ram lian ram kapat chon mà kapat chon ra bên ra ta cậu nu Saren nu mà treo muan lẽ sang dòng khá giang pha tên rồi đi dòng chun suy đến lấy ra mi dòng khá giang pha tên suy đến lấy ra mi muan sang rồi đi nu branchi nu te dòng khá giang pha tên branchi te chung nữa mà branchi te chung cái hạ câu hạ hi giang pha tên Liam come up branchi pa kapakhar
carbon rat. Ma di hin chung khar tu te khan nan thla ta lai nan ban tang ta te lai thari lo mi kha family atu chu familia chau khan slai ban tang ta o chung nu ban tang ta amma di hin atu di hin kanu friends okay ma di hin sorn dem man thla ta la phai so bim dang teมาดีขันชอนเตเจ้าฮุบเตชงใครก็ป้าสอนป้าเตป้าสอนป้านุ่มหมอฮะโอเคสอนเตนั่นดีละกันเจ้าเข้ามามันใกล้จังเก่ากันนูพวกนั้นทักดีน่าขันแคมรานะมันทักชั้นทลาเลยมันเดียร์ตาริโก้มั้งมันเดียร์ตาริโก้ค่ะตูจะชงค่ะอุมวันเตะขบันสตานาเซมาขันน้ำมันสลาโอเค next จูนี่มีอันที่เห็นทราบมีปีแค่กระดาษเป็นโอเคอาตุตลมปลาโมเลเตเลกอยเลเตเฮมันทักดักสลาเรดีเตียนรักนุ่มเปียกโอโอเคค่ะ next step เป็นดิวล็อกโอโอเค pastor ปลาเป็นสุนทรศาสตร์เสปะอ๋อมาดีคินกาหิน pastor โอเคก็ไปอุบเป็นสตาร์ละมาไป
kahim papa kar sin chunga rakan kai pyak dak papa lipa sin chunga Perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I ko lose, I'm winning. koi la te le mon le te man thak di khan man thak pia du mi bel te kha jang pha ten ha ya rak chok ding kan som na And you give me oh all. How many times do I have to tell you? okay upar family Crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall. You're my muse. My worst distraction. My rhythm and blues. I can't stop singing. It's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all upar ku love your curves and all your edges. maya Your perfect Madikan. imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. Give me all of you. okay Chris maya nang bentang ri Gracie dumo kan ko nu Showing hearts, risking it all, though it's hard. jang pha ten mi pi kha chu bakan ha pyak tau lo man him mo le koi le hem man thla ta lai All of you, love your curves and all your edges. ban kai ta All your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. kha kanu ya nam ma kha ban sta ka u ma di khan Of you. liam boy te kha ban kai chol ka u sina mo le koi le thakam ban du chang cha khan Of me. ba kham up And you give me all of you. okay ngam bom group ha okay tu chu koi le mon le pol kha chunga mon le pol come up okay koi lam man koi la pol kha jang pha ten man kai pyak ta o I'm going on during this time of koi la pol this all and nothing really got away. You're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody.
พันทักเปียดูมีค้าอัมหายะพันทักเปียดูมีเป่าเป่าค้าอัมหายะจังฟาเตน There goes my heart beating, ชาเขาก็มัก 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain พันทักเปียดูมีนันมาจูน้ำหายะ just to be with you and fix what I've โอเคตุจุมโมเลเตนเป็นสลามาที่ขันกอยเลเตลอง got, 'cause I need you. อ๋อเป็นเป็นสัตว์ธรรมดา You are the reason. There goes โอ my เค head. ตุจุกอยเลเตลอง You are ดีดีแล้ว my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every mountain ตุจุมปี and swim every ocean just to be with you. โอเคอะตุจุมีปีธนาคารมาอุนูและอโมเลเตลองค่ะอันบันทาตาไล I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna cry no more. Come back, you are the reason. Closer, just a little closer. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to โอเคปาปนลองคำบันทาตาไล you are the reason. To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time, 'cause I like me better when I'm with you. I don't know what it is, but I got that feeling. Waking up in this bed next to you, swear the room here got no ceiling. โอเคตุจู They just pass us by. Might get to too much talking. I might have to tell you something. นานา I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first
for a long time, 'cause I like me better when I'm with you. Stay a while, stay a while, stay a while, stay a while, oh. Stay a while, stay a while, stay with me. Here with me. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time. I stayed for a long time, 'cause I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. Så mange hoteller, så lidt tid. Nu er det nemt at finde det rette. Kha sia chun hoi lo kom jong ni khan man thak pi kho asjang hi ka zon hin man thak pi adu mi kha hi ka zon te hin vun dia ro la te pakhat nu pakhat ten khan kanin vun au na lai mo Udskift nu for 100% effektiv rengøring. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And man thak pi adu mi na nu ma sia chun hi ka lai mun hin stay chunga hin hun ma la kho se e chan sao pi ti lo cha khan te nu lai te hin tan si rak to lo ma chu chun pakhat nu pakhat in khan man thak nak chan kan ni bun pek na lai barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard, ka ramzan te phoi darling, you ko rumling khan vun kai ko ka hen no yulen tlang wal pul ne zuni ku thana ga amatiya man thak stronger than anyone I know. ka hen no yulen tlang wal pul len se Dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than ukung phun kung ma boy cheu pa au ma sia chun mai le ya zang fa ten man thak ding in kaning ha kau he ka sia chun Henry Lebrenti Henry fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see
Ka se chun vun kai chiao hui ka te hen vun kai kau okay. Ma dia chun boy cha chiao te chung ne phanan vun thak pinak se lai mo. Hoi lo kom nim han thak pi nan du sia chun tu hem han thak pi chan te se hai le ya stay chunga mun pha rak la cheu han thak pi du min an sia chun bu chiao lam ha khai bu chiao lam mi pol kha bu chiao tlang e khwa sa mi kha unaw rual bu chiao sang e khwa sa mi unaw rual kha Kene lom kha lai du mi nan dum sia chun kalam lai chiu lo nan dok min tha ten sun la ka sia chun sebui la fry sound ngak pol ne phanan thak pin halai ka hen gloria la hoi le ne hen o ra rengulo kalak te kha Kham han thak pi nan duri sia chon cha na kauri he hi ka zon lai hen stay a hen rak ra lo nga kapong antivang Susa le adaling kha Matthias or Susa Thang Suitan pa thang kha thang tin thang in leng a chok ro ao vun khi thang good ka man thak pi nan durin ha sia chon cha nam kauri he okay hi ka don hin brenti te chung te brenti pa au masia chon brenti pa ke am kau ke pumun khar thai lo ke ra rakli he mai le ya brenti pa khar rakli joksa Van Tibik te poi grupa foto silai te
music til rite khara ringo Facebook music and lay Facebook Good. Ka, berhenti pate Christina ma. Oplev årets kæmpe nyhed i Djurs Sommerland. 60 meter højt, 100 km i timen. El Grito. Og glæd jer til det vildeste dinosaurland for hele familien. Det er sjovere for alle i Nordens største sommerland. Fremtiden inden for penge gør det nemt at styre dine børns lommepenge. Held og lykke til andre banker med at holde vores tempo. Hent Revolut-appen nu og se, hvad du ellers går glip af. Ain't nobody got no patience. Want what they want right now. One more time. Okay. Ain't nobody got no patience. Okay, kapag-hearty ka. Right now. Ain't no need in being so anxious. I can hear your heart beating out loud. Quit acting like we're in a race. Begging me, you know I'm on the way over. Take a moment to cherish this space. So quick to move forward, no pressure, and we got the rest. Got the rest, got the rest of our lives. Nordjylland Klangvalgpål. Wow. Tambak. All you ever really want, all you ever really need is at home. We got the rest, got the rest, got the rest of our lives. Look at how it's all unfolding. Yeah, persistence at its finest. Like you wanted in before the door was open. Instead of letting what's scripted play out. Quit acting like we're in a race. Begging me, you know I'm on the way over. Take a moment to cherish this space. So quick to move forward, no pressure, and we've got the rest. Got the rest, got the rest of our lives. We got the rest, got the rest, got the rest of our lives. All you ever really want, all you ever really need is at home. Yeah, we've got the rest, got the rest, got the rest of our lives. Så mange hoteller. Så lidt tid. Nu er det nemt at finde det rette. Sammenlign og book i appen med Hotels.com. Didn't mean to hurt you, so why'd I let you walk out the door? You say that you don't know me, you don't know who I am anymore.
always forget that you can't read my mind. As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you mean. No one could fall for you quite like me. No one could get me so perfectly. You don't even realize you're all that I need, 'cause I want you and me, you and me. I know one day we'll look back, stories on the tip of our tongues, a library full of pages, remembering when we fell in love. All of the broken hearts and the stupid mistakes have got us to where we are. It was worth all the pain. Yeah, we'll look back and laugh. As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you mean. No one could fall for you quite like me. No one could get me so perfectly. You don't even realize you're all that I need, 'cause I want you, me together. Oh, I want you, me forever. As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you mean. No one could fall for you quite like me. No one could get me so perfectly. You don't even realize you're all that I need, 'cause I want you, me together. Oh, I want you, me forever. See the way you're taking care of your mama, the way you're taking care of me, the way you light up any room, girl. You're what this world should be. Tomorrow, tonight, the rest of my life, I wanna be the man you want me to be. So starting right now, girl, tell me everything you need. I just wanna wake up every day here in this bed and never leave. I love you left unsaid. It might take 100 lifetimes to
dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Hello, hello. Oh, want the good and the bad, everything in between. Oh, gotta cure my curiosity. Oh yeah, I'd spend 10,000 hours and 10,000 Kha sia chun sang fanak ten mi pi zong khan an thuden te khan hun kan thut piak cheu lo ka hen mau nu le mau pa la hoi le kom dong kha hi ka le hin lu nak am bun to la e asi kho chung in kan thut nak te khan thu cheu na sla arau han zong a ro le kha si chang lai cha khan te a hom han wak vai tuk lo ten khan Kha mau nu le mau pa zong kha ni tim tua di chang ma sia chun ka don hin stay lai hin lu ding in vaya tim tua nak vun kan ngai piak chang na sla a thangai ko lai Haribo Klikmix Sour. Så mange små stykker nu i Sour. Book i Hotels.coms app. Find det perfekte sted for dig. mau nu le mau pan lu nak ding music zong kha tuan vào ngày tu ne I found a love.
ข้าจังฟันนักเต้นมีปีขามุนมาวันกันหลักเปียกก็ล้อฮิกาจนหินเมานูเลเมาปาต้องคำหายเลยรักหลุดจังไรกาจนหินเขาปนในขันเดียร์บุญกันโดนเต้นท่าไรจ้ากาเห็นชุงขันไรนี่ขันมาเตะเฮอันรักลุติกาขันลมหนักโดนหนักอันนั้นบุญพวกเปียกเต้นท่าไรmusic kan bun chot ka khan se te lai tu cho dia ra hauri lo kha asia chun so pala mau nu le mau pa jong khan vut lut lai nan po jong kha tam tuk chang ko lai minute pan hi thum te vun kan khak ta loข้าเสียเชิญกันนี่เรดีจังรัวเสียเชิญมิวสิกกันวุ่นพุ่นไล่กันโดนหนักหาสลายมั้งข้าเสียเชิญเมาหนูและเมาปาโดนหนักมีปีขากันซาพิเตนกันวันเดียร์ตัวท่าไหลโมกันชุดนางหุ่นขันกันวันเดียร์ตัวท่าไหลลำกำเดวลองสองขันกันขุดกันแบ่งเพียงท่าไหลลำดูมีลำโคสิโมอ๋อกาเลเดียร์เขาแค่การเลยเห็นเฮช่วงละครเดียวพังพวดยิ่งมีแต่การเลยวันเราเลยเฮการเลยเห็นพังนั้นวันพวดอยากถึงเท่าไหร่มั้ง to pick you up. Okay, great. I'm waiting for you. See you then. Bye. Wallo, dansa kulo. Kupang dia rasika. Dame media vuelta.
ค่ะสิจนกันในลมส่งลอยไงมีปีนี้กันรักต้นให้เฮสเตย์จงจงอาการเห็นโดตักตักกันนั้นวันทูสิจนเป็นที่นักโปรแกรมค้ากันวันกันหาไรโมโปรแกรมกันวันกันล้านเตียขันกันมาเจอเมาหนูเล่เมาปลาและกอยละโมเจอกันกันต้นจังไหนตุเฮโรลไอเป็นแอคทิวิตี้เป็นที่นักค้ากันตัวหาไรโรลไอนิ่งจังค้าที่เห็นสิไลโรลไอนักโรลชวนนักเฮมุนเนียกันตัวฮิกาจนก็เลยนั่นมาเลยขันจังเกเลยสิละโมก็เลยอันนู้เลยบิกลังขัดข้าเลยกำอันโรลส่วนนักเข็นภาษาบิกาจานั้นพังไลจูเวมันตรงเกเลยจงข้าอันนู้เลยขันนั่นวันทอกเตไลเอามันอินโฮลาวินจานตัมปีกันไงเกาจ้าจนให้มันตุกป่วยกันกัลติกาเห็นอารามทอกันอดงเตียงข้าเอามันจินลาวินที่นั่นกันเตลปีไลข้าป่วยสินิงจงข้าเสียชงคันเลยจงเสียก็เห็นเมาหนูเลยเมาป้าเลยจงคันจางฟ้าเลยโนเลยนินดูมีนาข้าเสียจนโรลเอข้าอ่างโรลประการขันนั้นมาเตียนพุทธลายโมนั่นประการข้าจนตุเตน่าลักษณ์ปนี่เมาหนูเลยเมาป้าเนี่ยสเปเชียลนั่นตัวมิเฮาเนี่ยนั่นเป่าเตลัยที่ข้าเจอไทยสรีเล่านาเตนเป่านิ่งจังเจอกันนินชิมเตนหาไหลready เต้นลักษณ์เป่าดิ้งจงข้ารักทีมเวนั่นมาลองกันมาลองในลักษณ์กันลมปีนหาคัสเลวันอันมาจงในอันนี้ลมหนักแรงขันลักษณ์เตะข้าให้เต้นเป็นที่เต้นตัวมีคำจาขันตีมาเต้นจงข้าเป่าเปียกดิ้งขันรักยังไงเวเตียวที่มีข้าวันชิมกับวันดูโรลจ้าถ้าจำเจียสิเขาจังจาขันที่การโดนขึ้นโรเอนักข้ากับวันทกท่าไหลโม่ข้าอันทุไลบิกต่างนี่กันทกสลายข้าสิเสมาดีจนโปรแกรมข้ากันวันกันไหลเล่นเตเจลป้านาให้ติมตุกข้าข้าเห็นจานกันวันพังท่าไหลโม่โรเองอ่ะจัง
follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you ฮัลโหลฮัลโหลข้าเสียจน activity กันวันทอกปานหาไหลตีโรลอาสวกมีข้าวันนี้สวกกันหาสละและสักนักเห็นจานข้ากันวันทอกหาไหลกะเห็นมิวสิกอตุมตูดิงจงข้าติมตัวนักฮิกาไหลหินนั่นกันรักไงเปียกไหลนักกันวันส้มนะ โอเคซอเรนและไมเคิลขนานุมา โซเรนและไมเคิลขันนุมาเสียจนวิยาโรลจงขันนิสวนในรีเลาจุจ่าจนลาซาดิงินกะเห็นมิวสิกตุ้มตูจงขจังฟานักเตนนุมาเสียจนเจคอบเขามาเจคอบมีปีไหลในกันโอนั้นไทยเข้ามาตัวเฮโอเคมิวสิกอตุมตูดิงค่ะโอเคซุงซาลินกันโดดไหลที่มีคำเป็นซุงซา สา ลินกันโดดไหลที่มีโซเรนและไมเคิลเลียนสักเปียกหนาไหลกุดเปียงเปียกตัวหน้าเสอันอูเลนโดดหนักหนักของมือโอเคเสียจนค่ะอันโอทัดละทัดเราส่งค่ะปังปาต้องรักเปียกคนเสียโรลไอ้ค่ะใจกันติแลแข่งนั้นนี่ใจมีค่ะเคนหูเปียกันสิริก็จากขันปังปาต้องเคถ้าอินจำหนักปังปาเตกันเสียมีแค่รักพวยปังปาต้องขับเปียกคนสิมั้งโอเคค่ะ บอยบีเขามากาลหินมิวสิกตุ้มตูดิงากันินเฮร์เขามิวสิกตุ้มตูเวียลเตขจังฟาเตนจะตัวเรียนนักก็ตอนจานจงลงดังเล่าเอ็นอาก็ปีดูลำนักชัวก็มูจานจงก็เกิดไหลนักก็ลมปีดูทัดเวลเตะเจ้าหลังทูโดดนี้ที่เห็นที่ส่งลอยมีซาบิเล็บเจียนไอกายากากาสงสารที่เห็นกันโดดไหลแต่ชินฟ้าปาร์ยังกันซ้ำapartheid
senang kekian anak untu ken kam tu tampi tan ko man si lang dong hin loin ang het sang kakalma kasi ning tu loin kapangan dot mi in isong loya mi sa bilem tian hai ka ya ka ka sung san yang in kan dot lai de chin pa par tian kan sam apar ya in kan dot lai Dot mi in isong loya mi sa bilem tian hai ka ya ka ka sung san yang in kan dot lai de chin fa par tian kan sam amar ya in kan dot lai Babani katsunang bekon sen thiam khâu ta đắc xe an ô dòng cha an u lê lom pi an thiam e phung khăn long sắc ha an u lê ni khăn azar phim lâu an tê phung khát khăn request an torin hai e an nu dewa kan chia an nu dewa an sak than te lai sia chun la sak na kan vun kal ri kau lai ti tu he now suine how dik a ka som pek lai la sak thiam long te zuniku le au wedding a hen so man se chun acha lau mi man ke thiam mien tam tok sim han selote vaya adang dewa kan fiel than te thalai mo e zai sim hana atui la sa mi he thiam mi long ten se e thiam mi vel te chung hana atu naw suine how dik a ka som pek lai nu ma pa nan du ka hin mau nu ka van hal tala nu ma pa da kan som la nang ma di ban thiam pa okay pa van ti North Zealand tlangwal kan ngai mi te Benjamin lianum ma Benjamin lian kut bek nak in vun som ton ha se ka lasak lewa pang par dong pek kho se alam jong lam kho se mo du achun zalong ten jan kan phang na lai mau nu le mau pa lom pi na kan rai kan thin lung kan hlip hlau ten lom pi ton ha se See a picture with a lovely smile. I'm going crazy. Nobody will love you like I do. I need the kind of love. You're my favorite and only. No one will ever love you like I do. Oh.
time I hear your voice, every time I see your smile, you bring that joy to my life. I see your picture with a lovely smile. I'm going crazy. Nobody will love you like I do. I need the kind of love. You're my favorite and only. No one will ever love you like I do. No one will ever love you like I do. ว้าวว้าวว้าวเทียมเขาตะดักเสมีรังหลาสักนาโมมีรังหลานหันกันลมปีนฮะไลลาจงกันลมปีมาจนอินเดียลาจงกันลมปีกุริยาจงกันลมปีตินฮะไหลโมข้าเสียเจินอตุเฮรัมชุงินอุทาธาปัญหิกันวันไงจังไหนอาเสียเจินอตุเลียวจะเกมันในสเปเชียลเคสพูนินกับวันส้มไหลเดอามาจงข้าลาสักเทียมบักเวมิเซฮิกาจุนิกุเลอาอุกปุยเห็นอามาเห็นฝักตักอินกันจะมีสิเด US ไลน์อาเทียลกุดเบงนักอินวันส้มตัวน่าเซอาเทียลเซมักตักมิเซอาโอกันวันไงตัวน่าเลยโมปังปาร์ต้องเปียโคเซนุงอักเซตั้งวาลโพลเคปังปาร์ตั้งปีกันหุ่นเก้าเคค่ะจน Alright, Asia Jun, tuถ้ากันเชียมดีมีอุปาแห่งอาเชติดาเรากันเชียมดีมีสิจานกันจับปีเดคอรัสซองกันสักทีน่าละโมนบียากาคัดตีสไล Nabiyaga
thok lai kun beng piak to na se bes akan tum piak tu ke boy big sang se boy big sang thiam khâu ta tak se pangpar dong kha pe kho se kan lom ta tak atiel hani atiel mo hani atiel thiam ta tak se sia chon lasak nakin kan dun beri kom thalai atu che ram chungin utha bak mi kan ngai nak chan silai duat chang lai tu che pen hi lasate sia chon kha zakule hetu kha lasading in kut beng nakin som tuan hau se thiam bak ve min se kan vun ngai tuan thalai che zaidan lo hate okay am ban kai lewa khan thong than nak pe pangpar kha nan hai mi chup nam hai pangpar te kha chu lak I pe kho kha sla asna bel ten hiban tu kan tau mi te kha chu zu kho sla lo ti mi te kha thong am banin than ha khát ngai in nang lệ cây chiều mi tuần bia mi tin hu lâu mi làm chua kan zum patia khát xua pe France
เทียมท่าเจออันเทียมก็ลมอโอเค amazing amazing ข้าศึกจุนกันในลมตักอันโอจงชาตักตุเต็นเฮละสักเทียมลงเตอันเสียละสักปะคันขีกาจนเตเข็นปานอูเตกเชียเตปังปาร์เตครับปังปาร์แบงนันดูน่าเสียจนขีกาเตเข็นรักเดลักโคขึ้นสลายกาเตเข็นกันเชียทันหลังมังไลมั้งสิเสตุเฮละสักนักกันวุ่นกัลริกเอาไหลตรมปาละคันเล่นเตเจลนักเตจงกันวุ่นเตลปะจังไหลรถไอปะเลี้ยวขึ้นจนเล่นเตเจลข้าเล่นเตเจลออกทัดเราจะคันตรมปาเตกันวุ่นงังทลายตุเฮรถจงอันวุ่นสวกดีเก้าจังเสียจนน่าสวยละสักนักกันกัลริดิ้งสกอลมาตุเฮเสียจนตุเฮคอยยูเอสจงอันสาจังตุเฮรำที่รำทุมันสาจังเสียตุตาเขาดันนักสมเปียกลายตุนายคารำชุงอินซีรำเลงอินรักรามีเดนิเอลมาเดนิเอลนอร์เวย์เดนิเอลนอร์เวย์กุดเป็นนางส้มตัวน่าเสียตัวกันสักเปียกดิ่งมีเฮอามาเต้นวันชิมไล่สเปเชียลบักเซอันมาเต้นมิวสิกอันตัวอันมาเต้นพูรูซาเต้พุ่นมิวสิกเลยคันอันตัวมิวสิกกันวันง่ายตัวน่าไหลเจอกาจนที่เห็นปังปาร์กัดเชปังปาร์เปกอดูมินิจนรักหลักโคเปียงสลายมั้งฮัลโหลฮัลโหลกันทินวุ่นตูร์ปาก็ค่ะเทลาเซเวียเม็กซิโกมิวสิกนาวุ่นเล่าปะว้าวเฮ้ย Ring on do na he nom na thun chu kan nei pan na ma thiam ning chao in lam nak mu na kan lam ya so ta pa in din di thun chu kan tei na no min kan lim na kan ko pi chung a chu dan kwa den kan lam na no min ku thi le ôi na he dong lâu lâu nát dài la in lối si over night lâu in ca đi ôi cum run na he nốt nang mu ni chan man chi chu chi mum ko ring lo an hong hi nun chung a bia song tor pa yin din din thun chu kan dei na no min kan lim na kan ko pi chung a chu dan kwa den kan lam na no min ku thi le ôi na dong lâu lâu nát dài la in lối si over night lâu in ca đi nuông na giúp tê Lamik na bienter timikanเสียฟุงคาเดนอวุนกันชวนเปียกวิไลทาตุกข้าปังปาแลกุดแบงเปียกโคแบงสิขโมปังปาแบงต้องขับพินเราดิ้ง
Sana. Na phone pa. Na phone. Nagado gavyangye Fiang le kan umnaka Nang hekalzu Ngay jami kay tilong alota Gavyangye Gralata kadang tungana unzu Hivoleya Bantabi kasika Na fiente Dốt na tulam neya Nang hết chân huyết na cần la Cần tờ tiếng dòng cần làm lại Chiếm lâu bị hí lệ ya Kinh lâu bị cần sự đi lại Cần nụ na tuam bia na fiente Superman Akaton Biana tu kay ta thôn na Nang hekel tu Cho tum sẽ ra dòng cần giam tắc lại Lung khát đi Huma hơn nang lô tung ka si vang Kalian tunga Her big me na si ka Na fienter Tôm na tu lam này ya Nang he chân huat na cần la Cần tờ tiếng sông cần Chẳng bao mi hí lệ ya Kinh lâu mi cần sự đi lại Đừng na tuân biên na Tốt na chú lâm lệ ya Năng hết chân huất na cần ra Cần tờ tiếng dòng cần làm lại Chẳng bao mi hí lệ ya Kinh lâu mi cần sự đi lại Ra lúc chắc đang chung nhà na Himalaya, Pantabi kasika Na thiên Đốm na chung lâm leya Nang hết chân huất na cần la Cần tờ tiếng dâu cần làm lại Chẳng bao mi hí leya Kinh lâu mi cần sự đi lại Cần đừng na tuam bia na fiante Oh, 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 oh. Hey! Woo! Ayo, thank you, Baraza. Thank you, Baraza. Allah ko ordo taksya. Laptiam kalama Daniel kha. Amma kha la zong tampi atwa choma leo mi se kanilom tatak kro harbak se music hasak long silawin lam zong athiam style zong kha amak tatak chun job zong kha surprise tak mirang holsin surprise mother kat beti na lo a job zong kha amak tatak se ro lo pinte farnu poya surprise la avun save kanilom e pang par pek zong kha tampi ne nan pek thai tha thau ngai si chun ka kan chan kan perin halai tu he Nào suy nê tuôn vào vun lạc ta lắm mơ Xia chân Rồi khăn ấy vào anh ấy bạ chẳng này Rồi tụi này khá chung tuôn lấy khăn thon vun cần thân ta rê Nan ấy nạc tế tế khá rắc ý thô bì lão lo tê Nan ấy đi khăn chôn nan thút nạc tế khăn chu cầu lo Cần nào lên nê nan hun tê khăn Nan pakan lên nan dar kiều tế tế khá An rắc phim tế lại tế mi khá Vun chim
และทองทันกวันดูนั่นโรลไอนักเตะใครโทปีเราอินทีนั่นทุดมุนเตะขันทูเก่ากันนาวเลยเนอันรักหลักเตะไล่ที่มีสงค่ากันวันนอลชันโอเคอาเซียนนั่นตัวจะอักชิบเชคันกันวันกันไหลโรลนั่นในเลี้ยวสิจากคันมีปีขจูกันวันอินซ้อมรินทลาแล้วจูจากคันเมานูเล่เมาปากข้ามหายเห็นเป็นกันชอบอยากเหรอเฮานี่ดาเฮาดาไทยเดียวที่มีขากันจัดทลายโอเคการชุดเด่นเป็นที่กันวันเช้าไหลนับพนัดค่ะเอาในไฟเฮาเป็นที่อินอาหารละมะอ๋อดูโฟเต้นท่านั่งมาจานปอบนั่งมาจานปอบปังปากนัดเชล่าก็ไม่คิดแค่มาปริ้นเต้นอะไรเดียวไอ้ทอนวันที่กูเท่าตามีปีอะไรเดียวอะอ๋อทำมีปีอะไรเดียวอะนั่งมาจานปอบมีนัดเชล่าโอเคเป็นที่อินประคัดดินโฟเต้นให้เลนเตในวันเจเดลฮานาโรลโทกลามาโรลโทมาโทที่มีกุดวันเลียร์ตัวโรลโทมากุดวันแบ่งเพียกตัวหน้าเซ่ไก่วันนี้ก็ชวนมีใช่ไหมคะโอเคอาตูฮิใจดันตัวลาติมินันไทยมาโอเคอาซิจุนกาหินอาอุกนี่หินปังปาร์เตเลอากิเดนเตไข่ปุดีเบียข้าก็หันหลายตัดชนะฮาวดาไอโดเดวตัดชนะมุกบันติลาเลกาหินจูนี่ไอโดเดวตัดจนมีเหตุทีลาอามาไอโดเดวจนพนัดแค่ทีลาเลยก็หันท่านิ่งเป่าขันนั่นตัวจีลาโอเคนั่น ready มาโอเคกูมองเชนมาตรงนี้ฮัลปากก่อนฮะเบนนั่นทิ้งพังมาโอเคกันในฮัลดิงมินฮันนั่นทิ้งพังมาฟังละจะนึกว่าพังมาฟังละถ้าแต่นั้นชิมละมั้งโอเคอันนี้ขี้อัติบักแค่ในตังเมียนสิจากคันไทยนั้นดูเจียวละเฮานี่ดาคอนชักตัวภาษากันตีโอเคจุนเฮานี่ดา I love you ติมภาษาโอเคจุนเฮาดา I จะเป่าเดวเฮาดาอันนิงจะปังเดวโอเคจุนเฮาดาโรลชุมเทียมเดวเฮาดานั่นจุงโอเคจุนเฮาดาเบ็ดชิมติกาชาเต็มเป็นไงเปียกกำหังเดวโอเคกาเห็นก้อยละโมเลเตฮัลดูนันนุมาขันจนเป็นชิมูไอ้กูบันนี่เป็นฮัลโดนฮัสกาหุ่งที่เป็นเป๊ะหุ่งนี่เป็นฮัลเซปะขัดเต็นโมเลซองข้าเป็นเป๊ะฮัลลาดลำปละโอเคอันบันนี่รัวแล้วขันเกมานี่ปะขัดดินก็เป็นฮัลนั่นละฮาวดาอามิดกูทูเดลโอเคเอาดาเทเลโฟนสดมั่งเดียวโอเคค่ะประคัดดินนั่นจีตกาแค่ห้ามดิดตายซีตัวอะไรโอเคสิจุนฮาวดาไอเทียนลิมเดลโอเคจุนฮาวดาลุงของเดวโอเคจุนนั่นนี่สิกตะคันฮาวนี่ดาก็ไงเทียมเตียอาชิมมาซาเดวโอเคจุนฮาวดาลามาเทียมเดวโอเคอาสิจุนฮีนั่นเป็นไทยลีจุนี่นี่คันกาเห็นลามาเป็นชิมนักสลามาขันนั้นมันกันลามเปียกตาลามก็เชื่อมเดิมมาตรงนี้ติดจากคันโอเค
ค่ะ let's go music สังฟ้าเต้นรักกันชอบอยากดาวมาขันกาหินนั่นนู่นนี่อารามหนึ่งเป่าขันนลามเวลาโอเคโอเคโยมกันอัมมันมันชอบอะไรกันโกนั่นไทยมีจุดเสมอนายป่า yeah ป่าอิตามิวสิกโอเคมิวสิกกันก่อนแล้วคัน how da a romantic เดียวมีปีเดฮัลนั่นดูมินานุมะโอเค how da to the โอ้ซีซัน how da in how da ค่ะ how da ลุงงันเดวอันเตียโมลนี่how da ลุงงันเดวลุงปวมเดวน้ำโมลนี่อันเตียโอเคจน how da ตั้งกำหันจักเดวทองเดวโอ้โอเค readyตักเสมาหนุนี่อวันชิมจังอินลามาเทียมตุกจังมาจากคันกาหินอากอยเลยค่ะอวันชิมเวนักหาจานสลาโอเคกอยแล้วเป่าคันรักกันชอบอยากกูมาคันเอาเนี่ยลำหนึ่งเป่าคันนั้นลำละมิวสิกมาคันชอบอยากกูละนั่นดูนิ่งเป้าอินดิโรโอเคกันในลมตัวมันชนะชุดโคตรสังกันในลมตะตักเสตุจูเฮาเป่าชิมกันไงทั้งหลายกาหินตุนายค่ะมาหนุละมาปานเนี่ยมันกันลำเปียกกอยและสองเนี่ยมันกันลำเปียกนูละป้าละป้านูละป้าขันมาอันนั้นนุ่มมาจนจังฟ้าเต้นสิงจงอารักกันไก่เปียกเวตาโอกาหินนูเล็บปากนูลิลินูกปาลิลิปาค่ะ
music คาเรดีเดนรักกันนุ่มเปียกตาริโออัมหายจงขึ้นรักไก่กูโอเคใจตัวด้านนั้นดูกูปะ dear อันนี้ดีร์ก็ดูเตะก็นู่นนั่งเตะลามนูปีละตีมีเจอโอตีดิ้งสเกามาจากคันกันนั่นลามหลายนั่นนี่รวมหลายนูและนูปาละปาคันนั่นนี่รวมหลายโอเคค่ะมิวสิกก็เป็นชวกละเลยนั่นชามนึงเปล่านั่นลามละJikaten lang song kanin pek thalai nan thiam tu ke nan thiam te tak se azau nan do te tak sia chen papa kha hi ka hin thiam tuk men lak song nga changte okay an thiam kaloma fiel mi pau kha si kho chungin to kho kha kan zom thalai sia chen kan chan kha kan nun pe ri kaun thalai rol ai mi jong kha tho ten ai chomari ka hoข้าเสียจนกอยเลโมจงคดีอันทุดนักจานข้าอาสาวจังกอยเลโมคำไฮเลรักชวกล้อกะเห็นเลนเต้บอลุงตะขาตรงทุดมีปัญหาค่ะนูเลยมากอยเลยมารังเดียวโมเลยที่มีข้ากันจวมตอนหาหลายมั้งเดี๋ยวเท่าเวก็อิสกันไหมนูเลยและกอยนูเลยและป้าเลยข้าเขาด่ารังเดียวเขาด่าทองเดียวบอลงเฮปะขัดเจียวกันในแปลงทลายบอลงเฮที่เห็นเสียตุเลนเตนในจัลดิ้งมิจ่อมีดังสงข้าในจัลเวทีไลโมเอกบูยาสฮันเชียเยลเบอิสกบูคุณยาสมุนเชียพูจับลองข้าบอลงข้ากาเห็นกาจอนเห็นกาเลยเห็นทอกไลนูจงข้ากาเลยเห็นทอกไลจุนิกูขันหูบิกสิไลอาขันหูบิกสิไลกาจอนเห็นบอลงข้าใครน่าสิบอลงประคัดวันกับเปตาเน็กบอลงนั้นเชมหนึ่งจะตินสิไลเฮนั่นกุดอาบอมไลเราตีexample ละคันบอลงข้าเชมไลอากุดเตลล่าคันตีมาข้าท่าอะไรมาขันที่กาโดนข้าแปลกอะไรมาข้ากุดเตลล่าคันนูมารังเดียวป้ากันนี่รวมไรโอเคเสียจนข้านูเลยรังเดียวไล่ที่มีกุดวันเลียร์ตัวหน้าเสนูเนี่ยนเตยไล่ที่มีคอยประคัดปฏิปทุมปริปังอาสมทุมโอเคข้าเสียจนป้าเลยเนี่ยนเตยท่าไรที่มีปรุกอาซาข้าเสียจนกันรวมอันนี้รวมตัวไร 1 2 3 yeah goที่กอดคำสอนคริสติน่ะสอนตุ้มเจียงอ่ะเรานักขุดหน้าบอมเข้าเรา yes ตุ้มไอ้คนครับ yes ข้ากุดเลยง่าเราขโมยข้าอามาขันชั้นไหลโอเคกุดง่าที่เราไอ้ง่าเราข้าข้านู่นเลยอันรังเดียวก็เฮชัดท่านไลปาเลยเจอดดขันมันอันการเขารีเราเคแดงมั้งมาขันอัดชีนโชว์ไลดูซาเต็นชีนโชว์ไลโอเค good อันเทียมบักเฮฮัดว้าวข้า
อันทอกท่านหลายอดีเตียงเรียนบ่มที่มีสุนลำซิมเฮเรียนบ่มเรียนกันนี่บ่มที่ก็อดีเตียงมั้อดีเตียงท่าที่กันนี่บ่มเลยนูเลยเน้นแต่งท่าสองคันค่ะพุ่งออกเว้ย good good แปลงหาเสกันนี่ล้มนั่นเทียมตะตักหลักสองแปลกดิ้งนั่นสินันเต้นกันนี่เชื่อหัวกันนี่แปลกเต้นท่าละมั้งเสียการนั้นทุดหนักมุนาวุนทุดฐานุน้ำบอลงที่เขาอีกกันก็น้ำหันชันเดล่ะหูเดว่าโอเคไม่ปีกันเอาปาจังข้าเสียเชิญมีปีไหลอินมีนุ่งปลีกันเอาหน้าไหลที่กาจอนหินที่โอเคไปเสียข้ามีปีมีนุ่งปลีปริยัดกันเอาหน้าไหลปริยัดยากาหินตูเล่นเตะกันในเจลดิ้งมิเจอข้านาวสุยกาเลยขึ้นวัตถุมล้อมีนุ่งปลีน่าเอาเวลาแกนี่มีนุ่งปลีก็เอาเวลานูมาปาเก้าหล่ะใจเป่าไปมาใจเป่าโอเคMatthias du skal hjælpe mig min ven okay nu når mig her du må godt gå op på stage ja jeg kommer lige om lidt nu når mig zong Kapa cinta, stay cunga, wun kan kai piak ta. Sima, okay kapa, nang mas stay cunga. Sin cunga ken rakan kai piak ko, makan kan sim kau halanan to ding mi kha. Okay. Tun kahin, kau dah kan nau ring ha. Medang kan chok sang na. Ramza, stay cunga. Nu nang zong rakra vi ko. Apa ilo rakra ko. Kan to ding tam tuk ri. US lai karol nan kim chang ma. Kahit minung patu manum chang pakhat long. Ana Ruth yeah. Nan nai chan te la. Okay. Ka se chun stay chunga. Hakan nu rakan kai piak ve chunga. An tua ding mi he mak ngai mi se kapa ka hen na dia lai minung pa dai dai an bau re ka hen palin si chang god yes son ha ma chi yeah god ka hen okay chung chin kam apai lau rakra ta boy ke se yeah this spill viskal Baby, I'm proud of my speech. Okay, Adu, come so. Woo! Frivillig back in, kanilom. Adu, kanin hakyo. Adu, razok ka, rakti. Ka hindiar he ramzam hai baka. Okay. Adu ka, tangwal special kan somve mi se. Root maya kan diar talamo. Takoloma. Ka, si John, kanukahan vendiar, yeah. Atu ini chalding mi special spill se, van chet nak ton ko se, nihi na nan ma achal mi kha, zai simana tissue kan pekte kon hala. Okay, ti has ti spill viska spill, ti now so ka school no. Tenta, yeah. No, vi si tanda mirang in kan chimla mo mirang kan chimla norten kan chimla norten kan chimla lule liang la khukle ke khase lai holin chun norten kan chimla ma kharwa lo pi kan ti kan chimla ti kan chimti ka khan ma he la la nani kapla ala ma sat min nan phai nani kapla
Ja. Ja, når som helst. Når vi siger hoved, skoler og knæ, for eksempel, så lige pludselig siger vi vand, så man skal skynde sig for at tage Det det kan vand. også være, at vi siger Så skal de man i stedet sprøjte. for vand. Ja. Okay, det betyder bare vand. Ja, begge ting taler. Nan ngay chelao, di nani ka dong tissue kan chia pyak kan hamo. Okay, tissue nan mai kan no kan I bliver ked af det, når I får vand i hovedet. Vi har serviet, masser af serviet. Vi har ekstra. Ikke også? Hvad siger Jun? Okay. Legehold hjemme, hold ikke. Du nogle bunker to lammer. Jeg blander det hele. Også på legehold, okay? Kau da rang deu ti mi kha, ani zoom lai. Okay. Tæller, okay. Rehearsal. Rehearsal, okay. Lule liang le kublege, kublege, kublege. Lule liang le kublege. Vand, de. Okay, Okay, du tæller. Okay, vi starter nu. Okay, har vi en tævler, kan man Kan du til rehearsal, se rehearsal. Man takler lule liang le kublege, kublege, lule liang le di. Kabu. Takler du. Okay. Okay, umang chen even di chan la di zo. Nang man even di to. Lule liang le kuklege, kukle bo. Lule liang le kukle di. Okay, ka sa chun kanilom. Yeah. Amai chin tuk mina numma. Ka kut beng piang na sem pi ni. Amai chin mi ka pa ha tissue. God. Ma kha kan chal chan te la mo. Roll hen ai pa di chang kau, roll hen ai pa di chang kau. Si chun. Vaya Makaka chung lên kan thaka chang ma makha me pi nen zau la le ma di kham me pi kha kan nau ven Kha ha. chung lein kan zoom lai. Me he. Ka hen hi. Mau nu le mau pa koi le mo in kan kan thok chiam ko lai. Yes. Hi. Vaya ma hi te he nu color se. Nu le yam se. Good. Me he pa ti. Me he kan chal ding mi chum. Pa pol khanan kun ni tlai di lai. U kin thok lai. Maka au kan thok la au kan ma phung te kha kwel te he na ken na ron lai rang ten chua tar khon na zuam lai ma khanan thiam ningin nan kal tar la hau da rang deu te mi khanan ni zuam lai asung mi kha thai tha we nga tua okay kha vun thau yeah is ka got på samme tid Nan tua di la le arang deu mi pau khanan ong la. Den her spil I skal holde sammen. I skal holde sammen. Ja. Og Zuniku starter. Zuniku, hun står her. Bup. Ja, i midten. Ja. Good. Nan kun nani tlai di lai. Nan kun kan nani tlai lai. Ja, auk lai ka. Auk ka. He. Det hen na di lai. Maka na tiam ningin kan. Na lu tar thoma la. Mini pakhada ra lai te. Okay, lenga chok Trailer ta. man to chungo, rehearsal man to chungo. Okay, vun khak ta kau se. Thela to ajan thiam sul la. Okay. Good. Ka hen nan kut lai lam nan lam lai lam te ka sia chon nan ni ready ma si kho chon music khating te vun kan phun piak pa lo te lan te kan chal pa zong khan YouTube ta khan music kha mi pi ni 1 2 3 go kan za pi ten kan vun ti din hala mo okay mi pi kha kan dai to ke si chon 1
two นันโอกระเทยแล้วนันโอกระเทยแล้วทั้งปีน one two three go เขาดังเดียวเขาดังเดียว นั่นกุดกระทางอะไรเราขโมยวู้ว้าว โอเคก็ทางลาตู้จำมันเดาดีแล้ว โอเคค่ะเสร็จมาค่ะเรฮัสเซล ก็เห็นนั่นกุดข้านั่นทลายแบ่งละโมนั่นทลาเรานั่นทลาขันจะทอก นั่นกุดข้านั่นทาไรเรากูสิเฟกเต็นตีนั่นปานใต้เตียงค่ะกูสิเฟกเต็นเขามันนั่นนี่กัลตักไรเราวันจุงนั่นไก่ไรมัวค่ะสิเส ready 1 2 3 go เขาดังเดียวเขาดังเดียว โอเคสิจุนอารมณ์ทองให้กันชิมบังคันไว้ยะปาโพลขากันในลมนั่นทุนหนักทูแล้วนูโพลขาไว้ยะเทลามาขันนั้นสูงนูโพลขันนั้นสูงพี่ฮอลทับมาจากจุดถ่ายท่านั้นตัวไล่อวยงาเจียว อะไรเดียวคำ เดี๋ยว เดียว กา อะไร เดียว เดียว กาเดียวขึ้นค่ะถ่ายท่าอวยงาเจียวสุ่งแมนดันเต็ดหิโมค่ะค่ะวัน นายรวงนั่นรวงเต็นนั่นตัวสีดาวโอเค ค่ะไง ready ค่ะ ready นั่นนักโคตายโอค่ะ ไอ้ผมตาริวเป็นดีรีตา อย่ามาทุกนั้นนี่รวนเล่า สตอเบลซัม เรฮัสเซลเอาไว้คุณตัวนั้นเฮาโอเคค่ะ one two three go 1 2 3 4 good 5ค่ะกันในลมข้าสิจนมีปีไหลกันเอาปาจังทาลามอตุเจอรับลากันสักหนักจานนั้นสิไหลรับลาเคยวันเสียงทั้งหมดวันเสียงข้าสิจนรับลากันสันเท่าไหร่อานาเข้ามาอานาค่ะสเตย์จงกายดิ่งที่กาเห็น yes อานาค่ะกาเห็นเฮอาเซียจนกันนูเบนจามินนูกันนูเบียกค่ะกาเลยเห็นสังฟาเต็งกันนูเบียกค่ะมาจนนูวันไกเวเย่มาจนกันนูอาอุกนูและอาอุกปักค่ะ US in ข้าสังฟานักเต็นกันนูอาอุกนูและอาอุกปักค่ะ US in สเตย์จงสังฟานักเต็นกระเพาะจังฟ้าเต็มมิวสิกค่ะว่ากันดินเปียกเราจุนจังฟ้าเต็มโรลไอเจมีค่ะลอยเราเต็นอดองเตียงนักกันเตลปีนักไหลค่ะกันส้มนะใครไม่ต้องเป็นนั้นเสียบลีนั่นเสียโอเค good มาสเตอร์ช่วยไหลแล้วลานั้นสาลายรับลานั้นสาลายกันเช็ดตัวตอนมาต้นดูไงหรอเรียลานสักดินหัวไว้อันตัวเตลโมกับพตอกราเวนักกันละมาเสียจุงเขามาเสียตวนจุงขาเอามาจนจังฟันนักเต้นเหล่าเต้ใครผู้องไล่ข้ากระปองกับป้าเอสตาป้า US เอากับผู้เขามาจังฟันนักเต้นให้กาเห็นใคร
คุยตัวฮีกมูเขากมูเขาวันราเสอารัดดิ้งข้ากันยังไงตุกฉันจะโอเคมาสิจนมาเฮเดนมาร์กไหลปันที่โอเค US ไหลปทุมสิเดนมาร์กไหลประคัดเสลานอร์เวย์กับป้าทวงบิ๊กปากค่ะเคยวันราเวเน่กับป้าHvem er det, du skal spille for?รับลาสักในส่วนลายUS เลยจนนั้นไทยบางไทยรับลาสักจันเทียมบักจมูรับลาสักจันเทียมบักกาเฮนกันป่าอาอุกปูนี้อากันทกเปียกหลายรับลาค่ะเสียรับลาสักคันในส่วนลายอาเซียจน US เลยคำหุ่นขัดเตียวันเดียร์ตัวมาจนสแกนดิเนเวียนยุโรปคำหุ่นขัดเตียกาเฮนนั้นจังจีลายโมรับลานั้นสาลายประคัดเจียวอันสาลายประคัดเจียวอันสาลายสแกนส้มทุ่มเจียวทองอันสาลายกระเป๋าอุกปานในสักหลายจนกาเฮนกันอาปูในสักหลายอาปาที่คันในช่างหลายโมโอเคอาเซียเชิญมิวสิกเพลย์รับพลาดวันสักไรไม่ขนาดวันพักไรรับพลาดครับนัดเทียมหนึ่งเป้าอินนัดเทียมหนึ่งเป้ากะลูกาแควกะลูกาแควกะคุกต้องข้าไก่บินตุกะเย้ามาค่ะรับพลาดจะเทียมบักจะ US เลยเจ้าว้าว Ladies and gentlemen กระไดไล่เรากระไดไล่เราอะไรดองเตียงอะไรดองเตียงเดินลงไล่รำกันดดฮิฮิฮิข้า US เลยอินทำไมยังช้าจังไล่รำกันดดข้าพามันตองไปเนี่ยฮัลโหลไม่ข้าสวยเดียวมันกันตัวเปียกแน่ไม่ข้าสวยเดียวอินวันนี้นอลตาซาไทยเราวันนี้นอลตากับป้าครับวันนี้นอลตาไม่ข้าวันในเดียวอินนุ่งอักตั้งวันนะตั้งชินูในตีเขาข้ากันรำนุ่งอักตั้งวันนะตั้งชินูกันรำสาตั้งชินูมาเลยะกันรำสาลวดนักกันหุ่นนักตั้งชินูเฮ้กันนูนี่มันทวดไปละตัวชนเนี่ยเห็นกันนี่ลมตุกถึงฉันเนี่ยเดี๋ยวเมนูโบราณนี่เขาใช้เป็นฮาเซ่เฮ้ยกันนี่ลมมันที่หลักจุงอาบอยปานี่เขาใช้อินเปกันฮาเซ่เฮ้ยมินชัวอุกจูนิกูกันนี่ลมตุกใจจัดยาโรลโทตักนันกันดังนั่นพออาคิมเจ้านามาทอเตนไอดีอูนั่นดูเลอิชับโคอาซีอาตัมปีอาอุมเรเฮ้ย
กันนูเอากันนูข้าสารีแล้วข้า ladies and gentlemen ข้า US เลยอินอาคำวันชดเปียกนี่ละข้าเห็นเฮ้ไม่ละข้ามีอะไรข้าวันกันนอลเปียกเขาเฮ้เฮ้เฮ้ กันนี่ลมตุก yo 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 โอเคอันเทียมมาอันเทียมตะตักกันในลมตะตักเซนั่นเทียมตุกจ้าคันไม่ยากลักสองกันนี่เปียกหาลายโซไอจุ่มตาดิ่งจะกันในเสียงบักหน้าเราข้าสิจุนโหวตกันวันตัวตาลายโมข้า US เลยคำพูดข้าเตวันนุ่มละ EU เลยข้าเสียจุน US เลยอันเทียมเดียวที่มีข้าคุณวันเลียร์ตัวหน้าเซyo จะทุ่มเลยปลีเดียนมากเลยอันเทียมเดียวที่มีข้าอัลลอฮ์กูจะทุ่มเลยปังประคัดเดนินเตนห้าอารวงเจอเวียนูเลยขันนี่ขันรักที่เขาเดียวเจียไรอาศัยสิมนากันนี่ล้มลักสองกันแปลงหาไรคุณแปลงเพียงหาสิค่ะข้านั้นดูมีเตะทีมโคเซค่ะเย่โรลวาโซกันเป็นเบกก็แล้วตุ๊เจอลาสักนักอินจานกันเป็นมังหาไหลกาเห็นอเทียมตักมีลาซาดิงกันเป็นส้มไหลปาร์กูลาซาดิงอินกุเปียงนักส้มตัวน่าเสปาร์กูปังปาร์คเปียกโคซิมูปังปาร์ครักเปียกโคเซ
kan lom tuk atu hi mong chơi dây đá mình tua đi lại mình nào đi làm mò ok atu chunถ้าสักนักขาก็มันเปะทันไหลมาเห็นอูซากูขันหมออูซากูเขาหมอโอเคอูซากูสนินถ้าสักนักก็มันง่ายทันทันไหน
ทียมเขาตะตักเสจากกูมักเขาตะตักอังไงจงอันนัวมิวสิกตุ้มจงนั้นเทียมตุกในลมเสียจนอตุเฮเคกันวุ่นคุยเดียงบางจังเคกันวุ่นคุยลานักขัน special guest กันในมี US ไลน์อาอุกอภูนิคันลาฟงคัดอันกันสักเปียกไหลการได้เห็นลาซาดิงินกันผัวอาอุกผูกกันนินส้มกันเห็นลาซาดิงินสิเสเวียโอเคมาสิเสดังกันวุ่นเฟียนไหลกันเห็นมาดินโรลไอดินเอากระตังในขั้นแกมันนี่ก็สักเปียกเตไลเตแกมันนี่สักเปียกเตไลเตสเปเชียลลินมาขักันหาไลสุดจนเลนเตจังนังกันกรีนหาไลอาเซียจุงข้าวุ่นราติเสียจุงข้ากันเห็นวุ่นชวกตาเนเสียจุงเสียตวนจุงจนเรเวอเรนคินมองคมติมาอร่อยจังตีสิตาเรเวอเรนเอมนูเอลตามติมาอันลอยจังโอเคมาเสียจนกันนูจะกบนุ่มมาปีดิลตอยกันนูจะกบนุ่มคำมาอาเสียจนกันนูดาร์คานอร์เวนสเตจงอันวันกายุกับเห็นสเตจงวันกายุโอเคมาจนเฟรนซินูค่ะมากันหูเราเฮคาวันร้านเน่เป็นกันนูเบียกข้าอัฐวจังมาเสียจงกระป้าจะกบปั๊มมากันนูวันปินูค่ะกันนูวันปินูมากันนูวันปินูค่ะไว้ตาอันที่วังเต็มมาปีตานูนอร์เวย์ปีตานูจังฟ้านักเต้นสเตจจงไกดิ้งกันนิวันสมอันที่วังจงใครกันเลยเห็นข้ากันนี่ลมอันที่วังกันเลยหินเฮกันนิงหักเขาเฮข้าเซอาตูข้าเจอตัวเดียวเจอ US และยุโรปอิจวมนักเซอาตูเฮเจอเวียพาสต้าเดียวและพาสต้าเดียวเราเดียร์มุนกันวุ่นเทนฮะล่ะถ้าจำเทียมเดียวแรกใจกันตีไล่ถ้าจำเทียมเดียวแรกเบียกันเต้นชียีเทียมเดียวอะไรกันหลายโม่มาสิจึงกรุ๊ปเป็นหินกันอีกเช่นเท่าไรการเห็นกันดูดังไรเสียจงเฮคุณขดาที่เห็นอันหมายเฮถ้าจำจนเทียมไงทองถ้าชิมจงกันเทียมไงกันหนักอันเทียมเดียวเจอกันตีเก้าหลายเตี้ยนเทียมตีเก้าตุเจอมาคัดถ้าจำแล้วไวโพลคสติลาวินรับกันนิจวมเลยกูเรียฮอลบักันสิจังเลยเพื่อกูเรียฮอลบักันขันรับอันตัวจังเลยข้าเสียจนจังฟ้านักเต้นมิวสิกเลยค่ะกูเรียรับมาเสียจนกันดูดาร์เนี่ยกระดูบักเวลาไก่มันนี่กระทกหลายเตี้ยดาร์นี่มันทกหลายบ่ค่ะกูเรียฮอลนั่นมานั่นเชียมหนึ่งปังนั่นรับไล่กูเรียฮอลกระเทียมทุกทีวุ่นกันไงตัวคุณแบ่งเพียงตัวนั้นสิค่ะอาซาโลค่ะsecond ชมทุ่มเจียวอันถวดลาย second ชมทุ่มเจียว
Coca-Cola atidu nak sab ya Ka Frenzinu Opa Gangnam Style Ka Pitanuนั่นนี่นวมหน้ามอโยนวมหน้ามอโย อีนมดิ้งฮะสิคนชาวไนนวมเรามีชูใจติ๊กพนันนั่นดิ้งนวมไนเรามักตัวแกข้าจะฟังมันใช่ไหมตัวกันนวมฮีข้าเสียจนปาสตาเลยข้ากันลุงติ้งบักเราที่สิมีปีไลน์ Facebook กับ Messenger กันกวดถ้าจำลองมันเทียมไล่รับรองตุชนะจนปาสตาในเทียมดิ่งสิติสจังง่าแล้วข้าเทียมชิมหาวไก่มากระเมงจูเรียบเรียนตัวจงกษีให้ที่มันตุกันเทียมทั้งมาลงมอนาชีไก่มาลงซูดิคู ดิ้งตีละโดอะโดบิกนะเทียมจกโอเคตุ่มรินเฮาลักสองกันนี่เปียกตาอะไรลักสองนั้นดองตาอะไรลักสองนั้นดองตาอะไรข้าเมาหนูและเมาปานิคันตุจานี่รับละอาสามีเวียเตียมินุงพันนี่เทียมบิกมินันทีมเตลัยโอเคกูแบ่งเพียงหาสิข้าGood. ข้าเสียจนลักซองเมาหนูและเมาปานิคันลักซองสเปเชียลอันตัวมีจู่ลักซองจะเอาเนี่ยเป้าไหลที่ข้ากันมาจงในกันไทยเวลาอาทินมีจงข้าอันทินปะจังเขาอาตังมีตูนิคันกันเป้าออกสิเการัวสิมาลักซองเป้านั้นดูมาดูลักสองเป่าดูมีกุดวิลเลียร์โตลักสองเป่ากระดูเกาจะมีกุนที่บักันวันสังเป็นวิลเลียร์โตโอเคข้าเสียจนลักสองเป่าหนึ่งจังเตกันตัวมีจุดที่หินเสกันมาจงนี่เขาใจอาดาเขานี่จะเป่าไหลที่มีกันไทยเล่าเมานูเล่เมาปาจงนี่ขันอันไทยเล่าอันนี้ลบหนักเตตุกุมเจอลินจงข้าลินไงไฮกิ้งมันตุกไกติกจงขันสัมพันธ์โคมีข้าเสียจนนั่นทุเดนอากิลเตียขันจะกลับเป็นที่กันเป็นมิวมเขาใจนั่นทุเดนขวันเจ้าเจียวตัวน้ำมันนั่นชุดหนักแต่ขวันเจ้ามันปายย่องจะกลับเตียกันเป็นมิวมทุเดนขันอิสกี้ก็ยาสโตลออนน่ะยาสโตลตาลูสโรลพับเพียตาออนลูสโรลพับเพียอียาสโตลปายย่องเตจะกลับเตียเป็นมิวมเคยมินุ่งประคันในมูจังข้าลูสวอลประคัตตังรีลูสวอลนั่นทุเดนอาคันอาเบนไลลูสวอลกันนุดาร์เนี่ยพูดจังกันนุอาริสนูเนี่ยพูดจังข้าอามายเลยวันชัวนั่นพูดแล้วที่เอลิซาเบธนี่โอเค good เอลิซาเบธ come here โอเคข้าเมาหนูเล่เมาปากขาจังฟ้านักเต้นไม่เลยอะตาเอกิวินตาเอกิวินฮะเมาหนูเล่เมาปานี้อันนี้ลบนักเต้นลักสองอันตัวมีข้าเสียเขาปกขาลักสองแปลกดีท่านอันนินดูนฮะสิมันสโลอันซีนิงนี่ขันใช้เวลาจุจ่าจนปัญหาเตขันตัวทันเลียวมันโคมีข้าเสียจนกาเห็นUS นี่ขันนอร์เวย์ค่ะลักษณ์อเปกหนักเสลายที่ก็เห็นอุกนี่ขันกันดูดาร์ค่ะลักษณ์อเปกหนักเสลายมีปีนี้กุดแบงเปียกตัวหน้าเส
ข้าเสียเจินจูนิกุนี่เอลิซาเบธขันลักซองอเปียกนักสลายคุณเปียงเปียงท่าเสลักซองที่ต้องขับวนเผาตัวน่าเสใจตาสิที่มีค่ะกาเห็นมีปีนี้พูดดูเจียวไหลมาขับเอาดูเจียวไหลถ้าลำพันโคมิเสฟินนิตินหาขันพันโคมิเสใจตาเสวันเลียโตโอ้ไตกระดงนอร์เวย์จะตั้งเบาลองเตเสกันดูดาร์จัดจนอัฐาบักโอเคเอลิซาเบธจงเฮปุ่มรถทับักโมเดลฟิตเนสโมเดลจวนนักตีเทนนักเสกลมปีนหาเสโอเคข้าจังฟันนักเต้นวันกันหักเดวรีเหรออะตุเฮเคกันวันคุยเดียงจังมินิปทุมวันไอตาเขามินิปทุมเตข้าเสียเจินเล่นเตกันนี่จะเท่าไหร่หักเชียเบลาหักเชปอลค่ะสกุมฟิดูสกันไอตั้งเท่าไหร่ปัจจัยเสดันไอโคตมีเกรซี่เวรามายามันจุนมันมีกันไล่จากมือที่ตั้งปนกาเลยจงคินเขาดารีเอลีนาสมาเอลีนาคัมวิกตอเรียคัมเฮียวิกตอเรียคัมอาบีคัมอะตุเฮโจเซฟน่ารวมดูเวมาคำสิลิกมุทัยผมเลี้ยวข้าเวียเมสกุมฟิดูเซฮาวดาอัตมเจมไอเขาจะมีนี่รวมเลยนั่นนี่เจลดิ้งมีนั่นไทยมาเย้อีโมกันคัมอัพบิลิเม่คัมอัพSelv husk det godt. Jeg ved det ikke.
โอเคตูจูเคค่ะมานูเลมาปานิคำคอยนักจานกสลายนูเลยขันกาหินอุบอยและอุจากุค่ะมาขันกายเปียกูจุนกาเลยหินเอสตาโอเคนูเอสตานูเลยกับป้าเอสตาป้าจงค่ะสินจงอาหินรักันกายเปียกูนุ่มมานูเอสตานูจุนเอสตาป้ารักลาเวลน้ำหมักค่ะปากี่มันบอยเอามาค่ะคำพังเขาโอเคอันมันคุยแล้วอะคำมีปีนี่คันกันกุดกำมันแบ่งเปียกนั่นไรค่ะมันคุยจังไรวู้โอเคโอเคตูจันจำวันนี้ตูนักจันก็สลายอันมันนี่ตูดีบักสงอาคันกันกุดกำแบ่งนั่นละฮะอัดลมไงอัดลมไงค่ะวันว้าวโอ้วันตูจุนี่นี่ขณะวันตูเวลาใจลุกินดาอดอดตำเดาตูปวัดอดอดนางกันเดาตินักสละค่ะกันนี่ลมเวลาคนนั้นวันตูเป็นมาแล้วมาโอเคจนกาหินกันกุดแบงกับกำพินลาเราโมวู้ตำปีคันให้ตุกเอานะว้ากันนี่ลมมาคันการเอาเนี้ยบรรทุเป็นหนักหาจันสละงั้นปีดีละกันกันนี่ลมตุกขานั้นอดีตจังเก่าว่ากันจุ่มเปียกจังเก่ามีเคเฮดไอดิ้งสลามาดิเซจ้าทุกขลังอาจังกลามอนการเขาด่าคุยตัวเขาด่าสละกูจะกูเคคุยค่ะเขาด่าสละโอเคอะตูจูกาหินฮีกาหินพอยลบเคจงจุนเคนตัวมีจงตั้มพิมละดูมีเป่านี่คันเคค่ะรักลักโคสละกาหินอีมองคันสอยเคลีฮะวะยาอัตังอาราลานั่นไงอิสกันเนลสเต็งข้ามันเนลยาอีโฟเดเลี่ยมเล็ดโอ้บอยมีจอยดิ้งไอเต็มตาไปกันให้เคดิสยานมอยมาลกันคำห้าอสฟอิสกลิสต์อีเคฮะอิสกลิสต์อีเคโอเคสักข้ามาเต้นให้เคน่าจะอีกคนละมาที่กาคินอุซากุนั่นดูสละ
Iskeli stoi kida wa. Yo ten kama Daniel. Der er kage til dem, der vil have kage. Atung kage kan belikan kenten. Okay. Kacin hama. Usaku. Atung kage kacin. Nên tọa là một trong chấm ta chưa? Chia tiếng sẽ còn làm mà game hơn đủ. Mong chơi.
Hello, hey du komm die ma, hey du. Hey du komm ma, hey du. Ma sia chun Michael Soren te kau. Imu thang sati alo. Soren la Michael nu ma Soren la Michael. Kahin K A pa in. Soren la Michael nilha kan sak piak lai. Mai levun rao Soren la Michael kha. Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Iba munda yo começar. You are my fantasy, my only desire. Que te queres a mí, but to my Cynthia, 'cause you make me fall in love, darling, darling. If you take me one more time, I might lose my mind. But this too much, yeah. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, baby, stop. Good temptation. Taking us step by step on the beat. Taking our hand in hand in the street. And sing it. You are my fantasy, my only desire. Could take it as an Israel, but to my Cynthia, 'cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. It is too much, yeah. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. On my way, is the way. Na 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 na. 'Cause I can't take it. 'Cause
'cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't live more. Ooh. 'Cause I can't take it. Kanilom. Hello, hello. Soran la Michael kan thiam kaloma. An thiam kaloma. An makta takse. An lasak mi zong kha lam zong anuam. Ke ma alam bal lo mi man bitak ten ke siak tu kha. Se se atu he. Lasak na kan vun peri lai mo. Ka hen zaku kha la sading in vun som na sila. Pang pardong kha pek angari mo. Pang pardong kha tampi laksak pa en machon. Lampa zong kha ngari kan nompin halai di tiang kha kan puai he tu he adok nak lai kan phanchang simhan salo kan nuam tukri kau kan perin halai mo se se za ku kha kut peng nakin som ton ha se atu cho kan lam chang hala khi kai brentinu te emanu te pakharak chuak dio maya rak chao brentinu te emanu te sevenu tung mutung nau rak chuak dio kha ka le hin hi mai le hin parku atanga kan lam halai pa ka le hin mai le vun chok kan lam halai Kam hai lên cái vườn lam. Rồi kan lam na le he. Kan lom pin hà lại, lom bia kan ra selama, nuam tiền gian kan phang hà lại. Our love is alive, so we begin. Foolishly lay our hearts on the table, stumbling. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us, stumbling in. Wherever you go, wherever you do, you know these regardless doors of mine. I'm following you. I'm falling for you. Wherever you go, 'cause baby, you show me so many things that I never knew. Whatever it takes, baby, I'll do it for you. Our love is alive, so it begins. Foolishly lay our hearts on the table, stumble living. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us, trembling.
love is alive. So we begin. Hey, hey, hey. Fully lay your hearts on the table. Stumble in it. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us. Stumble in it. Oh, stumble in it. Oh, stumble in it. Now and then, firelight will catch us. Stumble in it. Oh, stumble in it. Oh, stumble in it. Now and then, firelight will catch us. Stumble in it. Kazabi te zaku kutang piak to nase. Atiam kau tak tak. Tian makhe. Suk tin parvan kan hai lau. Zaku kan nei kau. Country, one more time. One more time. One more time. Sichun, tam daun, tam daun. Tam daun, one more time. One more time, okay. Sichun, replay. Asia chun crazy pa kharkai vesa. Ka zaku long sa zati long. Crazy pa, come here. Ka hin na lam lai, na lam lai. Na lam ta lai, na kiao chan lai. Ka rau rau, adang po dong rajo. Ka putok, rau. Our love is alive. So we begin. Fully still lay your hands at the table. Stumble in it. Our love is a flame, burning within. Love house, ka. Now and then, firelight will catch us. Stumble in it. Wherever you go, wherever you do, you know this reckless thought of mine. I'm following you. I'm falling for you. Whatever you do, 'cause baby you show me so many things that I never see. Oh yeah. Whatever you do, baby, I do it for you. Our love is alive, so we begin. Fully still lay your hands at the table, stumble in it. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us. Stumble in it.
Stumbling now and then, firelight will catch us stumbling. Thank you, thank you, thank you. Kanilom zaku kanilom. Mak tatak kisikau special bakse kan lam zong anuam kan khua zong alin. Kazon he place he vunon thamen like recipe. Kasia chon khe zong kha kan in hai te khe la khafi kha azai simana kan chan zong kha adi lai kan phan chang he tu kha atu kha vun tuan deu kha kan awe lau cha khan atu kha vun phan chan chang dok nak lai cho merang la deu hin kan dong tuan halai si se he tu la sa ding in kut beng nak in som tu na se Nope. Pang barbe khos kamu, pang barbe khos kha. What would I do without your smile, mom? Drawing me to you, kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me love all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfection. Give your all to me, give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I'll give you all me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around with
and all your edges, all your perfect imperfection. Give your all to me. Give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose serenity, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Thank you. Kanalom hetu chunga thiam tatak mirang hladongin kan lompin ha lai la hladong kan lompin ha kai mane dong na kurial han kan lompi tin hala e vaya silau sorry kapal tu lewalar ngai mi man chi ti mi lan khan kan lompiang thala kitin natin ka thiam lo sia chun atu kha khei la vai cha kan ai pan hai te atu he kan dok nak cha se kau chang lente chelpan kan dong tha lai ka hen lente kan chelpan tha lai mo vaya dusa ten thil rifim mi jong ka film pan ha se chun ka hen ke mi jong kan ai pan ha lai chun lente achel mi jong ka kan chelpan ha lai lente kan chel hana khan atu zane rapla rapa vielte ti tu zan chung i rapla sakan fiel mi vielte kha uk le zuni ku ni athiam jem kham hak an pek na ma kha kha lak sok pek nak silai uk le zuni ku ka kan bun chok tau an pan hi jong kha ani bia ni ro chang miu mi ti minung pan hi hello se se nan nu pa ten nan ni tak tuk au kan ni lompin ha rabla sami velte jong ne ni lompin ha te hak che jong ne ni lompi din ha tu jana khan rabla sak min thang US in se se ke Norway mo Denmark kan tling ngai pasta rap tiang kha kan tling ma kha athiam big min ha nan thim kho kon thalai te zum na kan nei ani thuk di ko na tenทีมขันเฮดโฟนนั่นทีมมินาคาเฮาเล่เฮาดันซีที่มีค่ะว่าวันกันเฟียนลอกะเห็นหลักสองนั่นตัวมีเด็กค่ะหลักสองวันหลักหนักสิไรมั้งเสียอปคัดนักอะตุนายแรปสักอาซาตูเวียลเตลักขันอัดเชียมบิ๊กตีกันทีมมิจูโอ้ดรัมโอ้กะเห็น US ไลน์กะป้าเอาอุกป้าว้าวมักตักลักสองลาดิ่งกันอินวินสมรับลาจงข้าวันสัตว์ไหลกาเห็นสเตจจงวันไกลเหรอรับลักสองวันแปลงหันเตะกันที่กาโดนหินใจรวงอันสเปเชียลเลนทีมที่มีจงข้ารวงเตะขาตัวเต็งกันวันชิมไหลเต้ฮีจงคือเสียโยจงคือเสียไล่ลารับรองคือสิลาอุนขัน Chinese เตียงข้าวันเตลมารวงขันตรงปาลเตะสเปเชียลนักคือเสียจนปัญหานักค่ะเอาเนวันชมเวลาtu ke macha chun rap la ka thiam bik cho tu kapi zuni nu kanu ne an tai pyak ข้าสิจนนูค่ะข้าเห็นรับลาแชมเปี้ยนบักนิสเวแชมเปี้ยนหลักเฮพายซาจงจอกโคสิลาบิลเลียนจงจอกโคสิลารวมนักเฮแชมเปี้ยนที่มีเฮมาจากจุนเฮข้าเห็นเฮแชมเปี้ยนเบลต์แชมเปี้ยนทีมูข้าเสียจนตัวอีเทนรับลามันกันใช้เปียกตาชันไล่ลบหนักอะมาจนladies first เซนูเนี่ยวันถวดไล่มาดีจนป้าเนี่ยวันถวดเวลาโม
No. Test. Hello. Arang po ito kaya. I'm ready. Kaya mamasama sa tla. Nyam sa klausun. At lauve lausun. Yo. Kan sabi te chung kan ni lom Hikarami feel chung kan ni lom yo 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 Okay, cái này lom, sẽ cả sự chuẩn nên lạc song nên vun la ta lại. Cả hiền, lấy đi phan sự cha khan, auk nên nunu kha, lạc song bẹc lại. Good bang pin house kha, champion, rap la champion, yeah, big hug, big hug. Cả sự chuẩn, Zuniku ni apa kha hi cả hiền, lạc song medallion pakat nak. Good bang pin house kha, sẽ kha. Kan ni lom pin ha nan champion pel kha asiko chun mi he USA va thun pi kan ni lom se tu zan kan poi chu khavial khan kan dong nak sikawe music tu khading ten kan phun pa lai ke ai mi kan ai pan ha lai chon bia arwa du mi te te long kan umlai cha khan te mu sung ton har mati khan kan chan kan dong nak chu sikolai ke kan ni lom nan za pe ten good bang ha se